เกี่ยวกับ APC เองเราก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเมื่อปี 1981 นะครับมีเฮดควอเตอร์ที่ว่าประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่สุดของการผลิตสเปรดายพลาสมาซัพพลายให้กับตลาดทั่วโลกนะครับเรามีการรีเสิร์ชต่างๆทั้งในส่วนของไลฟ์สต็อกหรือส่วนของสัตว์ปศุสัตว์เองสัตว์เลี้ยงรวมถึงส่วนของเกษตรนะครับพืชเกษตรต่างๆที่เรามีการรีเสิร์ชเพิ่มเติมนะครับโดยการรีเสิร์ชของเราจะมีการพัฒนาและก็สร้างอินโนเวทีฟใหม่ๆเพื่อซัพพลายทูเพื่อซัพพอร์ตกับตลาดที่กำลังเติบโตนะครับโดยเรามีการทำรีเสิร์ชที่ตีพิมพ์ใน journal ต่างๆค่อนข้างเยอะมากกว่า600การทดลอง600รีเสิร์ชแล้วนะครับในแต่ละสปีชีส์รวมถึงทั้งเกี่ยวกับทั้งส่วนของพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วยเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของอินเดียที่บอกคือเรามีการทำเรื่องของไลฟ์สต็อกและอะควาฟีดนะครับของสัตว์ปศุสัตว์และก็สัตว์น้ำนะครับในกลุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับโดยการทำนี่เป็นการเรื่องของการเพิ่มเรื่องของสุขภาพที่ดีขึ้นเพิ่มอิมมูนสเตตัสแล้วก็เพิ่มโปรดักชันของแต่ละสปีชีส์หรือแต่ละสัตว์นะครับส่วนของอะโกรเนี่ยหรือเกษตรเนี่ยเราเป็นการทำเรื่องเกี่ยวกับพวกปุ๋ยในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชสร้างผลผลิตในเรื่องของผลไม้และพืชผักนะครับโปรดักที่เรามีในลายของอินกรีเดียนนะครับหรือของวัตถุดิบเนี่ยเราจะมีโปรดักที่เป็นพลาสมาโปรตีนนะครับที่เป็นสเปรดายในเมืองไทยจะ available ตัว AP820 ที่เป็นพาวเดอร์พลาสมาอยู่นะครับแล้วก็มีส่วนของเลสเซลซึ่งก็จะ available ในเมืองไทยหรือขายในเมืองไทยอยู่คือ AP301 ซึ่งเป็นแหล่งโปรตีนโดยพลาสมาจะมีโปรตีนสูง 70% โปรตีนแล้วสามารถ digest ได้ถึง 90% นะครับเลสเซลก็เช่นกันมีโปรตีนสูงถึง 92% และสามารถ digest ได้ถึง 90% เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ยังมีส่วนที่เราทำในส่วนของวัวนมนะครับซึ่งจะเป็นขายอยู่ในอเมริกาและเม็กซิโกเป็นแบรนด์ของเราเองภายใต้แบรนด์ที่ว่า Lifeline นะครับซึ่งเป็นพวกกลุ่มที่เป็น Skin Milk Replacer หรือใช้ผสมในนมให้แก่ลูกวัวในช่วงแรกคลอดนะครับเพื่อเสริมเข้าไปแล้วเพราะว่าในปกติในวัวนมเนี่ยหลังจากลูกวัวคลอดแล้วจะกินแค่คอเลสเตอรอลแต่น่าจะให้เป็นนมชงทั้งหมดซึ่งสไปดาพันมาจะช่วยเรื่องของสุขภาพแล้วก็เพิ่มภูมิคุ้มกันให้แก่วัวนมที่แรกคลอดนะครับส่วนของพืชพันธุ์เกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็เป็นเรื่องของปุ๋ยนะครับที่ก็ไปส่งเสริมกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชและเพิ่มผลผลิตในการเพาะปลูกนะครับอย่างที่บอกโปรดักที่เราใช้อย่างที่บอกคือในสุกรเองเนี่ยถ้าเราทราบดีในเมืองไทยมีการใช้พลาสมาในสุกรมานานแล้วนะครับในช่วงที่เราใช้กันมากสุดคือช่วงที่เรามองถึงเรื่องการหย่านมลูกหมูที่เร็วขึ้นพลาสมาเป็นตัวที่ช่วยให้สามารถเสริมสร้างการกินได้ของสุกรหลังหย่านมได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วปัจจุบันเรามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับและเรื่องของการเพิ่มผลผลิตในแม่พันธุ์เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งเดี๋ยวดร.โจจะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มผลผลิตในแม่พันธุ์ว่าทำได้อย่างไรส่วนของไก่เองนะครับก็เป็นเรื่องของการช่วยการเจริญเติบโตในช่วงสัปดาห์แรกของไก่ซึ่งเป็นช่วง critical period ที่มีความสำคัญมากในการเจริญเติบโตของไก่เพราะไก่ในช่วง7 วันแรกสามารถเติบโตได้ดีมันจะให้ผลผลิตต่อไปที่ดีด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าในเมืองไทยมีข้อกำหนดที่มีข้อจำกัดในการใช้ในเชิงของข้อกำหนดจากต่างประเทศในการส่งออกนะครับส่วนในสัตว์น้ำเองเราก็มีการรีเสิร์ชค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดก็มีรีเสิร์ชเกี่ยวในกุ้งที่สามารถช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของกุ้งได้เมื่อได้รับการฟีดด้วยอาหารที่มีสเปรดายพลาสมานะครับโดยภาพที่เราเห็นก็คือมันสามารถผ่านการเชลเลนเชื้อ VPO ที่ทำให้เกิดไวท์สตูนซินโดรมไวท์สตูนฟีซิสซินโดรมนะครับสามารถผ่านตรงนั้นได้และมีอัตรารอดที่สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้นะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเองนะครับในส่วนของสัตว์เลี้ยงเองเราก็มีการใช้ในกลุ่มของอาหารเปียกซึ่งทำเป็นลักษณะของขึ้นรูปเป็นลักษณะของเนื้อก้อนเนื้อให้เห็นนะครับหรือในกลุ่มที่เป็นอาหารแห้งเองนะฮะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวสัตว์และสร้างให้สัตว์มีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มอัตราการกินได้หรือเพิ่มความน่ากินของอาหารสัตว์เลี้ยงเองนะครับในวัวนมอย่างที่แจ้งไปคือเราช่วยในเรื่องของการเพิ่มเสริมคุณภาพของนมหรือ Skin Milk Replacer ที่ใช้สำหรับลูกวัวหลังคลอดนะครับเพื่อให้มีคุณภาพสุขภาพที่ดีและคุณภาพการเจริญเติบโตที่ดีนะครับส่วนพืชอย่างที่บอกคือใช้เพื่อเสริมสร้างพวกอะมิโนแอซิดให้กับทางพืชและเสริมสร้างให้พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีให้ผลผลิตที่ดีขึ้นมาได้นั่นเองนะครับโดยกระบวนการผลิตพลาสมาเองนะครับเราจะเก็บเลือดโดยตรงจากโรงงานนะครับหลังจากเราทำการสล็อตเตอร์หรือการเชือดแล้วเนี่ยเลือดจะถูกจัดเก็บเข้าไปในแทงค์ที่ควบคุมอุณหภูมิที่ต่ำเพื่อให้รักษาคุณภาพของเลือดภายใต้การควบคุมคุณภาพเลือดโดยการให้สารแอนตี้คลอตติ้งแฟกเตอร์ทำให้เลือดยังเป็นสภาพของเหลวอยู่และขนส่งไปยังโรงงานของเรานะครับเพื่อผลิตนะครับโดยโรงงานเราจะมีขั้นตอนในการผลิตคือหลังจากได้รับเลือดมาในสต็อกเราจะผ่านเข้ากระบวนการที่ผ่าน UVC เพื่อฆ่าเชื้อทั้งหมดที่ติดมานะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรแต่โดยปกติสัตว์ที่เข้าไปในการทำการเชือดเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่สุขภาพดีอยู่แล้วมาจากฟาร์มที่ปลอดโรคอยู่แล้วนะครับซึ่งมั่นใจได้ว่า
พลาสมาที่ได้หรือโปรดักต์ที่ได้จะเป็นโปรดักต์ที่ปราศจากเชื้อปนเปื้อนนะครับและเรายังทำให้มั่นใจมากขึ้นโดยการผ่านกระบวนการอย่างน้อยอีก3ขั้นตอนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคหรือกับผู้ใช้นะครับกับสัตว์ที่จะบริโภคมันนะครับโดยการใช้ UVC เพื่อฆ่าเชื้ออันดับแรกนะครับแล้วจากนั้นก็จะแยกปั่นเป็นพลาสมากับเม็ดเลือดแดงและนำไปสเปรย์ได้ที่80องศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิในการฆ่าเชื้อด้วยเช่นกันสามารถลดปริมาณเชื้อได้ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะครับรวมทั้งการจัดเก็บในพื้นที่ที่แห้งแล้วมีอุณหภูมิ20องศานาน14วันเพื่อทำให้เชื้อที่อาจจะเล็ดรอดมานั้นตายได้นะครับหรือinactivate มันไปนะครับโดยหลักการที่เราเก็บไว้14วันอย่างน้อยก็เพื่อเป็นการเช็คกลับไปที่ฟาร์มต้นทางถ้าฟาร์มต้นทางมีการรายงานเรื่องของการระบาดของโรคสินค้าเหล่านี้ที่ถูกเก็บไว้14วันก่อนการส่งออกเนี่ยจะถูกรีเจ็คทันทีถ้ามีการแจ้งข่าวว่าฟาร์มที่เรานำเลือดมาหรือนำสัตว์มาทำนั้นมีการติดโรคนะครับก็จะสามารถรีเจ็คทันทีเป็นการคีปเพื่อรักษาคุณภาพที่ดีก่อนถึงส่งมอบถึงมือผู้ใช้นะครับในบริษัทเราเองเรามีสาขาตั้งอยู่ทั่วโลกนะครับมีเฮดควอเตอร์ใหญ่อยู่ที่ไอโอวาอเมริกานะครับมีเฮดควอเตอร์ที่ยุโรปแล้วก็มีเซลล์ออฟฟิศอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วเรามีโรงงานตั้งอยู่ทั่วภูมิภาคในโลกนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดที่1นะครับส่วนในอเมริกาเรามีโรงงานอยู่ค่อนข้างหลายโรงงานทั้งวัวและหมูนะครับที่ผลิตแล้วก็ซัพพลายในตลาดนะครับแล้วก็ในยุโรปเองนะครับปัจจุบันเมืองไทยเราใช้ซอสจากสเปนนะครับเป็นพอไซพลาสมานะครับจากสเปนซัพพลายเข้าสู่ตลาดเมืองไทยนะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือในการประชุมAmerican Society of Animal Science นะครับท็อป 10 อันดับแรกเนี่ยพลาสมาอยู่อันดับ6ของวัตถุดิบสำหรับสัตว์ที่ดีที่สุดนะครับในรอบ100 ปีเมื่อปี 2008 นะครับแล้วก็เรามีโรงงาน17โรงงานตั้งอยู่ทั่วโลกนะครับมีการรีเสิร์ชมากกว่า600เปเปอร์ที่เราเห็นนะครับที่เราสามารถพับบิชออกไปในตลาดตรงนี้นะครับเรามีโครีเสิร์ชกับหลายๆมหาวิทยาลัยรวมทั้งมหาวิทยาลัยในไทยด้วยนะครับทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็ขอนแก่นนะครับมีการโคโปรเจกต์ในการทำรีเสิร์ชกันนะครับในส่วนของภาคพื้นเอเชียเองเราก็มีหลายดิสติบิวเตอร์ในแต่ละประเทศเราจะมีดิสติบิวเตอร์ที่ดูแลอยู่นะครับในเมืองไทยเรามี Unified Chemical เป็นดิสติบิวเตอร์เราที่รับผิดชอบในการดูแลประเทศไทยนะครับอย่าง product ที่ available ในเมืองไทยก็คืออย่างที่บอกคือ AP 820ที่เป็นสเปรย์บัวไวพอไซพลาสมานะครับแล้วก็มีเลสเซลที่เป็นเม็ดเลือดแดงนะครับที่ available อยู่ตอนนี้ในเมืองไทยนะครับแล้วเรามีทีมงานในเอเชียแปซิฟิกอยู่ทั้งหมด5ท่านนะครับก็คือคนแรกคือ Director of Sales Asia Pacific คือมิสเตอร์ลาเมดซูบาโมเนียนครับนะครับแล้วก็มี General Manager ที่ ABC ที่ญี่ปุ่นคือฮิซาโอะซาโตะนะครับแล้วก็มีผมเองที่ดูแลส่วนของภาคพื้นตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมิสเตอร์ผินหัวดูแลเมืองจีนและคุณถาปนีเติมรังสีนะครับดูแลส่วนของ Marketing Coordinator ให้กับเรานะครับส่วนการติดต่อนะครับเราก็จะมีการติดต่อในหลายรูปแบบสามารถติดต่อเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์เราเองได้ที่ apcproteins.com นะครับหรือเข้าไปที่ LinkedIn ก็จะมีนะครับหรือจะส่งอีเมลมาเพื่อขอข้อมูลหรือใช้สแกนบาร์โค้ดก็ได้นะครับสามารถเข้าติดต่อเราเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดได้นะครับขอบคุณครับผมต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการพูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับคือเราจะผ่านวิกฤตนี้อย่างไรเมื่อมีAsfรายล้อมอยู่รอบๆตัวเรานะครับโดยนายสัตวแพทย์โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.คัมภีร์ กอ ธีรกุลนะครับอาจารย์คัมภีร์นั้นมีประสบการณ์ค่อนข้างมากในฟิลด์ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ในต่างประเทศนะครับอาจารย์เป็นที่ปัจจุบันอาจารย์เป็นที่ปรึกษาอิสระนะครับในการดูแลเรื่องของการจัดการฟาร์มนะครับการเพิ่มผลผลิตในฟาร์มนะครับซึ่งอาจารย์ดูแลในประเทศให้การปรึกษาในประเทศไทยกัมพูชาเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์รวมถึงไชน่าหรือเมืองจีนด้วยนะครับโดยปกติอาจารย์จะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยแล้วครับในอดีตที่ผ่านมาก่อนจะเกิดโควิดอาจารย์จะไปเมืองจีนบ่อยมากนะครับเพื่อดูแลฟาร์มที่เมืองจีนใช่แล้วอาจารย์จะมีข้อมูลค่อนข้างอัปเดตพอสมควรสำหรับเมืองจีนนะครับขอเรียนเชิญอาจารย์ครับผมครับระหว่างนี้จะขอกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับที่ผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่ทั้งฟาร์มแล้วก็ที่บริษัทนะครับหรือว่ากำลังอยู่ในระหว่างทางเดินทางนะครับวันนี้ผมจะมาบรรยายในหัวข้อย่อย4หัวข้อดังต่อไปนี้นะครับคือแนวทางสกัดโรคแก้ไขรูรั่วนะครับปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมก่อนโรคจะเข้านะ
จากนั้นก็เรื่องจับสัญญาณการป่วยการตายวินิจฉัยได้เร็วจัดการได้ไวนะครับแก้ปัญหาที่จะต้องเผชิญกับอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีหลักการตัดสินใจอย่างไรนะครับและท้ายสุดก็จะพูดเรื่องพยากรณ์ประเทศไทยนะครับเทียบเคียงประเทศจีนและประเทศเวียดนามแชร์นะครับเองครับผมพูดต่อเป็นภาพต่อไปนะครับก็คือภาพนี้จะเป็นรูประบาดวิทยาของ Asf ในแต่ละประเทศนะครับมักมีลักษณะคล้ายๆกันดังนี้ว่าเชื้อเข้าทางประเทศเข้าแต่ละประเทศเนี่ยเข้าทางจังหวัดชายแดนนะครับมีการปะทุนะแล้วในรายย่อยก่อนแล้วก็เชื้อได้โอกาสระบาดหมุนซ้ำหลายๆรอบนะครับแล้วก็ก้าวชั้นขึ้นเข้าหาการเลี้ยงที่มีหมูจำนวนมากตัวนะครับแล้วค่อยๆเข้าพื้นที่เลี้ยงหมูที่มีจำนวนมากตัวแล้วก็ระบบคอนแทคของบริษัทนะครับที่การเลี้ยงจะมีหมูมากขึ้นเมื่อโรคป่วยและตายก็จะมีการเข้าฆ่าที่โรงทำหมูหรือโรงฆ่านะครับเมื่อโรคเลื่อนชั้นเข้าจังหวัดในของแต่ละประเทศมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโรงทำหมูกับเข้าโรงฆ่าใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับประเทศนั้นก็จะเริ่มเข้าจังหวัดชั้นในนะประเทศนั้นก็จะเริ่มสกัดโรคไม่อยู่นะครับโรคจะมุ่งตรงเข้าพื้นที่เลี้ยงสุกรหนาแน่นในเขตภูธรก่อนแล้วก็พื้นที่เลี้ยงสุกรหนาแน่นของประเทศนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดที่รายรอบเมืองหลวงประเทศนั้นๆนะถึงจุดนั้นแล้วนะครับเราไม่สามารถปิดยั้งโรคไม่ได้นะการระบาดก็จะแพร่ไปในประเทศทั้งประเทศในที่สุดนะครับในหมู่ประเทศอาเซียนเราพบเห็นเป็นดังนี้นะครับต่อไปภาพแสดงเพื่อสนับสนุนเมื่อกี้ที่พูดนะก็คือแต่ละประเทศก็จะมีเขตเลี้ยงหมูพอเรียกว่าหนาแน่นพอสมควรนะครับกับเขตเลี้ยงหมูหนาแน่นนะ high peak density area นะครับอันนี้เราก็ให้เห็นสอดคล้องกับทางกรมปศุสัตว์นะครับแล้วเราก็เพิ่มให้เป็นจังหวัดข้างเคียงมารวมกันเป็นคลัสเตอร์นะเพราะว่าหนึ่งจังหวัดอาจจะผลิตหมูอีกหนึ่งจังหวัดอาจจะเป็นที่ฆ่าหมูนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่จังหวัดเดียวนะครับ high peak density area เราจะ include นะที่มันเป็นเหมือนกับเป็นเมืองแฝดคู่แฝดในการเลี้ยงหมูนะก็ในภาพนี้ก็จะเห็นมีเขตเลี้ยงหมูหนาแน่นประมาณ7จุดนะครับแล้วก็เขตเลี้ยงหมูเริ่มขยับตัวเป็นเขตเลี้ยงหมูหนาแน่นพอสมควรอีกประมาณ3จุดนะครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับทีนี้รูรั่วที่ทุกประเทศคล้ายกันก็คือรูรั่วในแนวป้องกันนะครับที่สำคัญคือการขายหมูทั้ง4การขายหมูนะครับระหว่างที่ขายหมูเนี่ยเราจะมีดูเหมือนว่ามีหมูออกไปนะเราขนหมูออกไปนะแต่ว่ามันมักจะมีความชะล่าใจแล้วก็มีเกิดการแตกเปื้อนเชื้อเผลอเลยนะแล้วก็เหมือนกับโรคเนี่ยมันรั่วเข้าไปสวนกับทางที่หมูออกมีโรคสวนกลับเข้าไปนะครับอันนี้ทุกท่านก็จะรู้ว่าในฟาร์มรายย่อยสาเหตุจาก4การขายหมูหลักเนี่ยเป็นสาเหตุของการที่โรคเข้าระบาดในรายย่อยในฟาร์มเล็กและในฟาร์มกลางเป็นหลักนะครับความใหญ่ขึ้นมาจะมีการป้องกันโรคที่เหนือชั้นขึ้นนะฮะเช่นระหว่าง2 ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าฟาร์มใหญ่นะฟาร์มที่มีสเกลใหญ่ก็จะมีการลงทุนทำศูนย์การขายหมูนะครับไปโรงฆ่านะครับก็จะตั้งอยู่ที่ 1.5 ถึง 3 กิโลเมตรที่ถนนใหญ่ห่างจากฟาร์มนะครับแล้วก็เป็นสามารถช่วยป้องกันโรคได้จริงนะครับและโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ใช้ตามๆกันในอาเซียนทุกประเทศครับช่วยป้องกันโรคให้กับฟาร์มและรายสาขาได้นะครับผมขอกดนิดหนึ่งครับคือมันกระโดด ใช้มือกดนิดหนึ่งครับอีกอันหนึ่งฮะที่เป็นตัวช่วยป้องกันโรคให้กับฟาร์มและสาขาต่างๆของฟาร์มได้มากอีกเป็นกลยุทธ์หนึ่งก็คือการออกรถบรรทุกหมูของฟาร์มเองหรือว่าของบริษัทเองขึ้นมาครับเพื่อคนของบริษัทที่เป็นพนักงานขับรถจะดูแลความสะอาดและคุมโรคได้นะแล้วก็จะขับรถเข้าไปจับในฟาร์มกระจายของฟาร์มตัวเองแล้วก็ไปส่งที่ศูนย์การขายหมูรวมจึงไม่มีโอกาสที่รถจับหมูจะเข้าไปที่หน้าฟาร์มแล้วนะครับก็จะไม่เกิดความเสี่ยงที่รถจ้างมาหรือปล่อยรถจับหมูภายนอกเข้าไปจับที่เราโดยตรงนะอันนี้ก็เลยเป็นการจัดการที่ต่างไปจากการจับหมูไปลงฆ่าในรูปแบบเดิมนะครับคราวนี้สาเหตุที่มีโรคสวนเข้าไปกับการขายหมูตายนี่ก็เป็นสาเหตุใหญ่ในเขตเลี้ยงสุกรหนาแน่นนะครับเพราะว่าจะมีความนิยมในการขายหมูตายกันนะแล้วก็ไม่ได้ค้นหาสาเหตุแล้วว่าทำไมมันตายขึ้นเยอะแต่ว่าขายแล้วได้เงินสักนิดนึงเขาก็พอใจตรงนั้นแล้วจุดขายหมูตายขณะที่โรคเอเซเข้าประเทศไหนก็ตามการขายหมูตายคือหายนะนะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้กลับมาเริ่มต้นฝังในที่ของตัวเองนะในภาพข้างบนก็จะเป็นที่ประเทศจีนที่ความส่วนใหญ่ก็จะมีสุสานนะซีเมนต์นะเป็นฝังลงไปใต้ดินนะแล้วก็มีข้างบนโผล่ขึ้นมาเพื่อโยนหมูลงไปเป็นลักษณะของการปล่อยเน่าสลายไปตามธรรมชาตินะครับในลักษณะของแอนาโรบิกส่วนข้างล่างก็เป็นภาพที่ปาล์มในบ้านเราเริ่มปลูกปาล์มกับปลูกสวนยางกันเพราะฉะนั้นระหว่าง2ต้นเนี่ยเราสามารถใช้ประตูคันเล็กและขุดและฝังแม่หมูได้นะประมาณ3ตัวนะแล้วก็ทำหมูเล็กกับปากกดไปได้รุ่นก็ปิดได้เร็วนะเปิดเร็วปิดเร็วแล้วก็ค่อนข้างได้ผลดีนะเราส่งคืนไปรีไซเคิลกับแผ่นดินนะครับคราวนี้ถ้าโลกนะครับดูรวดเร็วลุกหนักใกล้เข้ามานะครับดาวไซซิ่งหรือว่าลดขนาดฝูงลงล่วงหน้าสักสมมติว่า 15% นะก็จะเกิดเล้าว่างนะเป็นพื้นที่สำรองที่เราจะปฏิบัติการพิเศษนะปฏิบัติการพิเศษก็หมายความว่าเราพยายามที่จะตรวจเลือดเร็วเจอบวกเร็วออกไปแล้วก็ตัวที่อยู่ข้างๆตัวบวกเราก็จะหาพื้นที่สำรองมาในการเอาหมูไปวางไว้ตรงนั้นก่อนอย่างน้อยก็เอากำจัดเชื้อไปจากเราให้เร็วที่สุดนะก็เป็นการปฏิบัติการพิเศษนะครับแล้วก็พนักงานวันนี้สำคัญที่สุดนะครับระหว่างที่เราอาจต้องปะทะกับเอเจนต์พนักงานสำคัญมากช่วยตรวจตาดูว่าพนักงานของเรานี้เข้าใจจริงๆหรือเปล่านะเข้าใจเบลซิตี้จริงๆหรือเปล่านะบางคนอาจจะไม่เข้าใจจริงนะเพราะเนื้อแท้ของการที่เกิดเรื่องแล้วเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมมีส่วนในการที่ contaminate หรือว่าแปดเปื้อนcontact transmission ภายในเล้าหรือระหว่างเล้าหรือว่าเส้นทางเดินในฟาร์มโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเขาต้องแตกฉานเรื่องเบลซิงทุกคนนะครับโดยเฉพาะระดับหัวหน้านะครับเราคงต้องทำไบโอซิตี้อย่างยิ่งยวดนะแล้วก็สำคัญสุดไปจนกว่าประเทศนั้นๆจะมีAsfยุติลงนะครับเตรียมตัวล่วงหน้านะกรณีมีเกิดโรคขึ้นหรือว่าเกิดโรคขึ้นแล้วในพื้นที่อำเภอหรือตำบลข้างเคียงแล้วนะครับประมาณ8ข้อนะครับว่าข้อที่1คือวันนี้สมควรแล้วที่จะต้องแยกคนนะครับแยกยูนิตอิสระออกจากกันนะฮะแล้วไม่ยุ่งเกี่ยวกันเด็ดขาดนะแยกเครื่องไม้เครื่องมือด้วยยุติงานลงแขกเช่นเรียกมารวมกันเพื่อไล่แม่หมูกระทิ้งหรือไล่หมูตายในกรงตับออกไปที่ขึ้นรถหน้าเล้านั้นแล้วก็ไปส่งที่เล้าขายลักษณะของงานลงแขกนี้เราก็จะพลาดเรื่องคนงานก็จะกลับหลังจากช่วยงานเสร็จผู้ชายก็กลับไปทำงานเองแล้วก็แปดเปื้อนเชื้อซึ่งเราไม่รู้ว่านั่นไม่ใช่การตายปกติมันเป็นการตายที่มีAsfแล้วเชื้อจะแปดเปื้อนไปอย่างรวดเร็วครับ ข้อ3ปรับไมเนอร์เชนด้านหน้าของโรงเรือนแม้เราจะมีการอาบน้ำที่หน้าฟาร์มนะครับแล้วบางคนก่อนเข้าพิกโซนก็มีการอาบน้ำในเหตุการณ์ที่ใกล้จะตะลุมบอลแล้วเนี่ยผมยังเชื่อว่าการพูดเบลซิตี้ให้พูด3ครั้งมีการอาบน้ำถึง3ครั้งโดยที่ครั้งที่3ก็คือหน้าเล้าแต่ละเล้าเราจัดพื้นที่ที่จะเป็นไมเนอร์เชนนะครับแล้วก็มีลิตเติ้ลชีทแล้วก็ถัง200 ลิตรในการอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะรวมทั้งมื้อเที่ยงออกมากินข้าวรวมปุ๊บกลับไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะฟังดูเหมือนเรื่องที่จะเวอร์เกินไปแต่นี่คือเราปรับใช้เพราะว่าเราเห็นข้อบกพร่องที่ไม่สามารถควบคุมโรคได้ในหลายประเทศนะครับต่อไปทุกยูนิตควบคุมพาหนโรคนะครับแล้วก็เล้าอุ้มท้องเล้าขุนก็มีการปรับเปลี่ยนด่วนนะครับเช่นรางอาหารของแม่อุ้มท้องเนี่ยมันทะลุถึงกันหมดเราพบว่าโรคไปเร็วมากงั้นกรงตับ25ตัวเนี่ยโรคไปเร็วภายใน 5-7 วันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องปรับรางอาหารให้เป็นรางอาหารเดี่ยวกับแม่อุ้มท้องแต่ละตัวด้วยนะครับแล้วก็คนงานทั้งหมดก็ได้เบเนฟิตมากกว่าที่ไปกลับจะควบคุมลำบากมากกรณีที่โรคเข้ามาในพื้นที่นั้นแล้วเนี่ยโอ้โหนะฮะทั้งคนงานทั้งรถยนต์นี้ล้วนแต่แปดเปื้อนเชื้อเข้าฟาร์มได้อย่างง่ายๆนะครับก็7ลดใช้ไปในฟาร์มคุณแยกใช้ทำงานในระบบสัปดาห์นะฟาร์มใหญ่ควรจะมีชุดตรวจ RT-PCR ของตัวเองเพื่อปฏิบัติการอย่างเร็วนะอย่างเร็วๆนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาประเทศไทยค่าตรวจนี่แพงเกินไปนะทำให้มีการใช้ค่อนข้างน้อยกว่าความเป็นจริงและไม่ค่อยได้ช่วยลูกการอะไรแค่บอกว่ามีเราเข้าเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องชุดตรวจนี่ยังสามารถใช้เป็นปฏิบัติการพิเศษที่เราเรียกว่าปายาหรือว่าถอนฟันได้ดีได้รัดกุมขึ้นนะฮะแล้วก็จับสัญญาณตัวบ่งชี้นะครับนี่คือด้านหน้าฟาร์มที่ผมโชว์ภาพนี้นะฮะจับสัญญาณตัวบ่งชี้ในฟาร์มเนี่ยให้ความสนใจกับการตายผิดปกติ 2-4 ตัวแรกนะสำคัญมากนะครับโดยทั่วไปจะมีการขายทิ้งและไม่ได้ก็ถือว่าเสมียนทำตามปกตินะครับหัวหน้าทำรายงานมาตามปกติแล้วมีคนไปรับดูแล้วก็ขายออกไปโดยที่ไม่ได้คิดที่จะalert ว่าโรคเข้ามาใกล้ๆแล้วเราต้องตรวจแล้วก็ตรวจไวรู้ไว
ก็จะได้ผลดีกับเพื่อนนะฮะดีที่สุดคือเลือดตัวป่วยนะครับไข้สูงไม่กินอาหารตัวแดงนะนำเลือด 3-5 ซีซีในหลอดพลาสติกสูญญากาศนะครับจุดม่วงจุดเขียวได้หมดนะครับตรวจด้วยวิธี RT-PCR ผลบวกนะฮะให้นับวันเก็บตัวอย่างเลือดนั้นเป็นวันที่เดย์หนึ่งนะเดย์หนึ่งเราใช้เป็นหลักไมล์ในการที่จะประกอบการตัดสินใจว่าจะสู้ต่อหรือว่าจะจัดการอย่างไรแล้วก็ควรวันไหนที่เราควรจะต้องยุตินะตัวตายแล้วก็เก็บจำนวนเหมือนที่คานินนะครับที่ปากลงก่อนปากลงฝังกบนะครับจำไว้ครับว่ารู้เร็วจะกันไวจำกัดวงเสียหายรักษาฐานธุรกิจของฟาร์มต่อไปได้ครับในปีแรกที่การระบาดนี้ในฟาร์มหมูขุนฟาร์มกระแทกแล้วก็คนทั่วไปยังดูไม่เป็นนะฮะแก้ไขแบบเดิมๆด้วยการฉีดยาปูพรมและจ่ายช้านะฮะส่งตรวจช้าส่วนการจัดการหลังระบาดก็ยังไม่ชำนาญจึงพบหมูขุนข้างหลังเนี่ยเป็นโรคแปลกหมดนะต่อมามีการวินิจฉัยได้เร็วขึ้นแล้วก็รู้เร็วนะทุกคนมีประสบการณ์ลำดับไบโอได้คล่องแคล่วขึ้นนะมีตัวช่วยมีตัวแก้นะรู้มั่นเวลามีการตัดสินใจคัดขายคัดทำลายตัดตอนเร็วนะก็จะมีตัวรอดมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งในระบบการเลี้ยงหมูของคอนแทคฟาร์มแม้มีหมูต่อหลังปริมาณเยอะเช่น600 ถึง 800 ตัวแต่ว่าวันนี้ความชำนาญก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะไม่จำเป็นที่ต้องสแตมเอาทั้งหมดแล้วนะครับโรคนี้ภูมิขึ้นช้ากว่าการเพิ่มจำนวนของไวรัสมากนะครับก็เป็นเหตุให้ตายเร็วตายสูงนะครับนักวิชาการไทยมีประสบการณ์เรื่องมิดีนะครับจึงมุ่งไปจัดการไวรัสที่ติดเข้าไปบ่มเพาะระยะแรกระบบทางเดินอาหารนะครับว่ากัดไมโครฟลอราท่านผู้ครับว่ากัดไมโครไบโอตาครับจะช่วยชะลอเวลาของไวรัสลงได้นะครับการติดโรคจะลดความรุนแรงลงได้ระดับหนึ่งนะครับAsf ก็คล้ายดีนะครับที่ไปเริ่มที่ระบบทางเดินอาหารดังนั้นMucosal Immunity Probiotic ก็จะมีบทบาทในการต้านโรคได้สูงครับมาพูดถึงระยะฟักตัวครับในหมูนะจะแสดงอาการในส่วนใหญ่ก็ประมาณ 7-19 วันครับอาจจะมีการเบ่งเบนไปตามนี้นะการเบ่งเบนนั้นเกิดจากเช่นอยู่ดีๆเกิดโรคแพร่เร็วจำนวนมากมีการเร็วภายใน 3-5 วันน่าตกใจนะว่ามันโรคอะไรทำไมเร็วอย่างนี้นะบางครั้งก็เกิดจากแนวปฏิบัติเดิมนะครับที่นิยมฉีดเซฟากับเจนต้าหมูพรมหมูขุนทั้งหลังนะอันนี้เชื้อจากตัวป่วยก็จะติดไปกับเป็นฉีดยานะสภาพเดียวกับตัวเห็ดกับแพร่นะแพร่โรคส่วนการกินน้ำข้าวอาหารเหลวไวรัสอยู่ในน้ำเนี่ยจะสามารถไหลผ่านทางบายพาสนะของกระเพาะได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ได้ถูกหมักกับกรดในกระเพาะรวมกับอาหารนะจึงมีปริมาณไวรัสค่อนข้างเยอะไหลสู่ลำไส้ได้เร็วนะครับเมื่อปริมาณไวรัสลงไปได้ครั้งละมากๆก็ทำให้ในส่วนที่ระยะฟักตัวก็จะสั้นเข้านะครับต่อไปในเขตเลี้ยงสุกรหนาแน่นนะเชื้อย่อมแพร่ระหว่างตัวหมูป่วยได้รุนแรงนะครับกว่าการเลี้ยงเบาๆนะที่มีประชากรหมูน้อยกว่าไวรัสยังแตกเปื้อนไปกับคนสัตว์สิ่งของยานพาหนะในเขตสุกรที่เลี้ยงคนละหลังคนละฟาร์มและก็ที่ไก่ออกไปได้นะครับไวรัสที่กำลังอยู่ในสิ่งแวดล้อมในคอกในหลังที่มีการระบาดอยู่หากคนงานไม่เป็นนะครับไม่ทันแล้วก็ไวรัสจะต่อเชื้อต่อหมูเป็นทอดๆอย่างรวดเร็วนะครับเหมือนการหมุนติดเชื้อเป็นระลอก3ระลอก2ระลอก3นะครับมาดูเรื่องผมใช้คำว่านาทีทองบ่อยเหมือนกันนะครับเพราะพบเป็นเรื่องนาทีทองนะเป็นจังหวะการแก้ไขที่สำคัญสุดหลายครั้งเราเข้าไปที่ฟาร์มที่เป็นโรคนะก็ทุ่มเทไปแล้วนะไปถึงก็พบว่าไม่น่าจะทันละไวรัสกำลังตีวนเป็นรอบขึ้นลูกที่2ลูกที่3แน่ๆเพราะฉะนั้นฟาร์มนั้นก็แนะนำให้ total stem out ดีที่สุดนะอันนี้นาทีทองนะถ้าเมื่อเราพบการระบาดนอกจากรู้เร็วแล้วก็มีตรงไหนแล้วเนี่ยเวลาที่เหลือนั้นจะเป็นนาทีทองเป็นจังหวะที่หากเร่งแก้ไขเร็วแม่นยำนะฮะต้องแม่นยำเลยครับมีส่วนในการเบรกโรคให้หยุดแค่จำนวนนั้นไม่มากต่อไปได้นะครับจึงเป็นที่เข้าใจว่าทำไมAsfกับบางฟาร์มรุนแรงบางฟาร์มให้จบก็ได้ยากนะครับผมก็มีม่านเวลาก็คือภายใน7 วันนะหลังจากนับเดย์หนึ่งนะครับถ้าจัดตะลุมบอลแล้วก็มีการฮึดสู้นะอาจจะมองม่านเวลาอยู่ที่19 วันนะครับแล้วก็จากนั้นไปก็มันก็จะ19อีก2 วันก็เป็น21 วันอย่างรวดเร็วนะก็ถ้าโรคมันเข้ามาในฝูงได้19 ถึง 21 วันแล้วแนวโน้มจะเอาไม่อยู่นะครับเกินไปก็คือ28 ถึง 35 วันนะโรคก็ไม่อยู่นะครับค่อนข้างจะเก็บหมูหมดนะครับบางฟาร์มทำไมรุนแรงบางฟาร์มไม่เสียหายมากได้ยินกันว่ารู้เร็วนะแม่นยำนะครับจัดการไวแล้ววันนี้ขอเติมว่ายอมเสียบางส่วนจะยุติโรคได้นะครับและที่ก็คือว่าเราก็ต้องเห็นความผิดปกติเร็วนะครับ
แล้วก็ถ้ารู้ช้าแล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ทันนะมันหมุน2 รอบ 3 รอบนะก็เป็นวงกว้างแต่เอามาอยู่และเสียหายมากนะฮะก็ถ้าเป็นหมู่คุณก็ยกข้อเร็วออกเร็วนะรู้กันหน่วงไวรัสนะลดความเสียหายก็อาจจะเสียหายไปเพียงหลังเดียวนะครับเราควรจะแก้จุดอ่อนด้านอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะครับเช่นกรงกักแม่หมูนะครับทำให้เป็นรังเดียวซะนะไม่เชื่อมต่อกันดังในดีข้อก่อนขุนส้วมน้ำก็ไม่เชื่อมต่อกันตลอดหลังนะให้ทำการแยกตัดขาดจากการข้อต่อท่อครับทางระบายส้วมน้ำก็ของไทยของมันนะครับไวรัสเอเซฟก็ยังมีระยะฟักตัวสั้นนะฮะบางการตรวจคนที่ค่อนข้างรู้ไวจัดการไวก็จะเจอว่าแม้ไม่ใช่เอเซฟซีรัมนั้นถ้าตรวจ PRS ก็จะเจอ PRS มีระยะฟักตัวสั้นกว่าแสดงตัวเร็วกว่านะแล้วก็ตัวอย่างแรกๆเรามักจะเจอ PRS นะครับจากนั้นไป 3-5 วันต่อมาเราก็จะเริ่มเจอ ASF เกือบ 100% นะครับอันนี้ในทุกประเทศของอาเซียนนะครับมักเจอโรค PRS กับเซอร์โคร่วมด้วยอยู่เสมอนะครับ NADC 30เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นมานานแล้วแต่ว่า2 ปีแล้วครับโดยท่านอาจารย์ที่จุฬานะครับได้ตรวจเจอมา2 ปีแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกันนะครับก็เลยไม่รู้ว่าระหว่างการระบาดของแต่ละประเทศอาจจะมี NADC ไล่ไวรัสของ PS ซ้อนอยู่นะครับหรือไม่ก็มันอาจจะเป็น NADC 30เราก็ว่าถึงว่านะASF ของเราไม่รุนแรงที่ฟาร์มเราไม่รุนแรงเรามีหมูรอดง่ายไม่น่ากลัวแล้วอะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะไม่ใช่ ASF อาจจะเป็น NADC 30นะซึ่งมีตัวแดงไข้สูงไม่กินนะอาการต้นๆจะคล้ายๆกันครับสไลด์ไล่ตามไม่ทัน ผมพูดเร็วไปนิดหนึ่งก็มาภาพนี้นะฮะก็คือให้เห็นว่าผมวาดรูปคือผมเอารูปโดนัทซึ่งมีหลายแพทเทิร์นมากๆหลายชนิดมากๆหลายรูปแบบมากๆเนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับ PRS ซึ่งผมมักจะให้เขียน PRS เป็นพหูพจน์นะไม่งั้นเราจะหลงประเด็นนะถ้าเรารู้ว่า PRS เป็นพหูพจน์แล้วเนี่ยเรายังกลับไปให้ความสำคัญกับมันที่อเมริกาก็จะมี144นะไรเนจ14นะครับก็เป็นตัวรุนแรงตัวใหม่แล้วนะส่วนประเทศจีนก็จะมีตัวที่มันมิวเทตรีอะเรนจเมนต์กันขึ้นมาใหม่ก็มีนะแล้วก็ของจีนก็มี NADC 30มาแล้วทั้ง6 ปีนะก็ในไทยก็มีแล้วนะครับนี่ก็เป็นภาพที่วัคซีนเป็นโปรโตไทป์ทำวัคซีนนะกับวัคซีนที่โลคอลใช้อยู่ PRS นะที่ประเทศจีนครับอันนี้เรามีโปรเฟสเซอร์เกษตรจากจุฬานะอดีตคณบดีนะแล้วก็ท่านเป็นอดีตรองอธิการนะได้ทำการสนใจและศึกษาโรคนี้นะแล้วก็ท่านเป็นนักฮิสโตแพทนะท่านก็วาดรูปพวกนี้ออกมากระบวนการเกิดโรคของไวรัสนี้ให้ดูนะแล้วก็ผมพิมพ์เพิ่มเติมว่าวิธีการเข้าเซลล์และทำลายเซลล์มอคฟาจของไวรัส ASF นี้นะครับเหมือนหรือว่าทำนองเดียวกันนะคล้ายๆกับการวิธีการของ PRS ไวรัสเหมือนกันนะครับด้วยในประเทศเอเชียเนี่ย 90% นะครับนิยมการบริหารฟาร์มแม่พันธุ์สุกรด้วยระบบสัปดาห์กันทั้งนั้นเลยนะจึงมีข้อคำนึงว่าเมื่อเกิดการระบาดของ ASF หมูแต่ละกลุ่มจะมีความเสี่ยงช้าหรือบางกลุ่มกระชั้นจะติดโรคแล้วหรือว่าบางกลุ่มได้ติดโรคไปแล้วนะกิจกรรมย้ายหมูกลุ่มต่างๆที่มีตลอดสัปดาห์นั้นนะครับเมื่อเกิดโรคนี้แล้วนะครับเมื่อมี ASF เข้าไปแล้วเนี่ยระบบสัปดาห์ต้องยุติลงชั่วคราวทันทีนะครับพร้อมกับการหยุดเคลื่อนย้ายระหว่างโรงเรือนของหมูทุกชนิดนะครับแม้กระทั่งแม่ตัวนี้จะกระทิ้งและจะเอาไปคู่กับหมูสาวก็ห้ามเด็ดขาดนะไม่งั้นเดี๋ยวหมูสาวก็จะมีโรคเกิดขึ้นตูมอย่างรวดเร็วนะจนกว่าการแก้ไขโรคจะได้ยุติลงก่อนนะครับมิฉะนั้นก็มันจะไหลไปกับระบบสัปดาห์นะครับแล้วก็จะเป็นทั่วทั้งฟาร์มได้ภายใน1 เดือนถึง1 เดือนครึ่งนะครับผมให้ดูภาพนะว่านี่เป็นฟาร์มหนึ่งนะครับใช้เวลา29 วันนะครับกรงตับหมดเกลี้ยงเลยนะครับ29 วันอันนี้ก็ใน2 ข้อนะครับประมาณ13 วันต่อมาก็หมดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับตรงกลางคู่ตรงกลางนั่นก็คือหมูหย่านมซึ่งยังไม่เป็นโรคนะแต่ว่าในฟาร์มก็กลุ่มคนงานกลุ่มเดียวกันเลี้ยงด้วยกันนะไปเลี้ยง2 ข้อที่กำลังเป็นโรคด้วยแล้วมาเลี้ยงหมูหย่านมซึ่งแช่แป้งอยู่ที่ส่วนหนึ่งของเราไม่กล้าย้ายไปโรงพยาบาลนะก็แช่แป้งเพราะยังเป็นหมูปลอดโรคสุดท้ายภายในฟาร์มเดียวกันไวรัสก็กระเด็นกระดอนนะแต่ขึ้นกันจนได้สุดท้ายหมูในภาพจาก140 ตัวก็เหลือ7 ตัวนะครับในคู่ข้างขวามือสดนะครับก็เป็นแม่หมูตัวเดียวจริงๆนะครับเป็นซิงเกิลมอมจริงๆนะครับที่หลุดมาจากการตายที่อุ้มท้องแล้วเข้าคลอดได้1 ตัวในสัปดาห์นั้นนะก็ปรากฏว่าลูกออกมาก็มีตัวตายนะแล้วก็อ่อนแอสุดท้ายเลี้ยงไปถึงจุดหนึ่งนะครับท้ายที่สุดก็สอบไม่ผ่านนะครับไปทั้งแม่แล้วก็ลูกนะฮะตามกันไปครับ
อันนี้ข้างบนซ้ายผู้ซ้ายสุดก็จะเป็นหมูที่เวลาเกิดเรื่องแล้วเนี่ยตลาดมักจะตื่นตกใจจังหวัดนั้นจะขายลูกหมูไม่ได้คนที่ผิดลูกหมูขายก็จะฉี่ช้ำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าลูกหมูจะดองไปดองมาก็มีเชื้อแปดเปื้อนเข้ามาจนได้นะสุดท้ายไม่เป็นก็กลายเป็นนะแล้วก็ถ้าเกิดส่งไปจากอนุบาลนะส่งไปฟาร์มจ้างเลี้ยงนะฮะหรือว่าฟาร์มที่คอนแทคกันก็ปรากฏว่าในเวลาเดียวกันก็เป็นพร้อมกันกับที่อยู่กับพวกเรานะตอนแบ่งครึ่งไปแล้วก็จะพบว่าถ้าโรคติดไปแล้วเนี่ยมันฟักตัวใช้เวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็หมูเล็กนะฮะหมูรุ่นหมูใหญ่ก็จะติดเชื้อได้ในภาพนะครับก็นอนตายตัวแดงนะแล้วก็ขี้ร้อนนะแล้วก็นอนตะแคงกระถ่วยนะครับมีทั้งเลือดออกทางถ่ายเป็นเลือดออกนะมีเลือดออกทางจมูกด้วยนะครับในภาพนั้นปี 2019 นะครับที่ผมถ่ายที่เวียดนามก็มีเลือดออกตานะก็นี่เป็นโมดูลที่บอกว่ามันเป็นหน่วยอิสระที่เราต้องคิดจริงๆนะว่าแม่ท้องแก่ย้ายมาคลอดแล้วเนี่ยจากโซนระบาดที่มีระบาดที่อุ้มท้องแล้วเราจะยุบทิ้งผมไม่ได้เขียนตรงๆยุบทิ้งก็หมายถึงว่าทำให้แม่มันเปลี่ยนจากท้องแก่เป็นท้องว่างไปนะหรือว่าจะเสี่ยงอาจจะเชื่อมต่อเชื้อนะอาจจะเพิ่มเราสองคนเป็นโรคเพิ่มขึ้นก็ได้ถ้าเราย้ายไปแล้วนะเชื้อเข้าสองคนแล้วจากกิจกรรมที่สัมผัสโซนป่วยกันกับโซนไม่ป่วยนะเลี่ยงไม่ได้จริงๆในความเดียวกันนะครับแล้วก็เราสำรองนะที่เราเอาแม่ที่เขาคลอดยังไม่ติดเชื้อนะเราต้องปกป้องอย่างไรนะแล้วก็ลูกหมูยานมเนี่ยใช้แป้งต่อในสองข้อก็จะติดโรคมีเซฟเฮาส์ต่อที่ไหนดีหรือว่าจะทูไซต์แล้วก็ส่งไปอนุบาลจะทำให้อนุบาลต้องเกิดเรื่องไหมนะเป็นเรื่องที่เราต้องคิดนะmodify stem out ในหมูขุนนะที่แยกหลังเด็กขาดกันเนี่ยก็สามารถที่จะเบรกโรคได้ดีนะครับโดยทั่วไปในอาเซียนผมก็เห็นชัดนะว่าโรคจุดแรกที่เกิดก็มักจะเป็นเราอุ้มท้องนะครับกับหมูขุนตัวใหญ่นะครับคราวนี้เรารู้ความยากลำบากแล้วเราต้องกลับมาเน้นนะครับว่าการตื่นตัวก่อนโรคเข้านี่สำคัญเนาะท่านจะให้กินโปรไบโอติกก็ไม่ใช่ว่าจะกินตอนที่มีโรคแล้วนะท่านต้องกินล่วงหน้าใช่ไหมฮะกินล่วงหน้าให้มันเกิดระบบไมโครไบโอตาอย่างดีก่อนนะรวมทั้งการที่ท่านจะลดสูงก็ต้องลดก่อนเกิดเรื่องนะฮะท่านจะได้มีพื้นที่สำรองที่จะได้ปฏิบัติการเฉพาะกิจได้ครับแล้วหลังนั้นท่านก็อาจจะเห็นว่าโรคมันขึ้นผ่านมาท่านอาจจะต้องทางจัดชุดผสมให้เป็นแบบ14นะก็แทนที่เป็นระบบสัปดาห์ก็ทางเป็นระบบ14วันนะก็จะช่วยที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างช่องว่างที่ตัดขาดลูกโซ่ระหว่างกันนะเชื้ออาจจะกระโดดข้ามรอยต่อไม่ได้นะแล้วก็ควรจะมีเราสำรองที่คล้ายกับรุ่นพันธุ์นะแบ่งคอกนะไม่ใช่ของกลับนะเป็นแบ่งคอกจุดประสงค์อาจจะรองรับแม่หย่านมหรือว่าหมูสาวตัวที่ยังไม่เป็นโรคนะมาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะเป็นเซฟเฮาส์นะแล้วก็ตรงรอยต่อนี้ที่สำรองล่วงหน้าก็สำคัญมากนะครับนี่เราประเมินความเองประเมินลูกน้องนะครับตอนนี้ที่เราเจอวิกฤตแล้วก็ดูว่าสามารถปฏิบัติการได้จริงไหมนะสัตวแพทย์ก็มีจิตใจที่อยากจะช่วยเจ้าของฟาร์มก็พยายามจะช่วยลุ้นนะแต่บางครั้งลุ้นไปเนี่ยลุ้นทำไมลุ้นมีประโยชน์หรือเปล่าก็ต้องคิดติดต่อแล้วว่าถ้าลูกน้องเราไม่ได้สุดท้ายก็ contact transmission สุดท้ายก็เปิดน้ำแรงๆชะเพราะเขาคิดว่าเขาถูกสอนมาให้ล้างสะอาดแล้วก็นั่นคือสะอาดเพราะฉะนั้นก็จะรับหลังเราไม่เห็นเขาก็ฉีดน้ำแรงๆนะบางที่มีน้ำแรงมากในฟาร์มนะเป็นเปิดน้ำฉีดชะแล้วอีก7วันข้างหน้า10วันข้างหน้ามันก็เป็นโผล่พึบกันหมดแล้วก็โทษนกโทษกานะโทษนกนกเอี้ยงนกกระจอกก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะเรื่องโรคนี้นะฮะก็เลยบอกว่าทำไมเรารณรงค์กัน2 ปีครึ่งเรื่องไบโอเซฟตี้เพื่อไม่เชื้อเข้าฟาร์มนะนั่นสำคัญยิ่งยวดนะครับเมื่อเชื้อเข้ามาแล้วไบโอซีละย่อยๆนะที่แตกปีกย่อยในแต่ละล้าวเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนี้นะแล้วไมเนอร์เชนต้องมีนะครับไมเนอร์เชนต้องมีแล้วก็เมื่อเราพบว่าเราสู้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องทำไงดีครับตัวเข้าดีป๊อปนะจะกระทบหนี้สินไหมค้างเงินชำระเงินหมุนนะครับการเว้นวรรคการหมูจะกลับมาเมื่อไหร่ดีนะธุรกิจสุกรจะกลับในทั้ง6 เดือนข้างหน้าสถานการณ์จะเป็นยังไงหมูสาวจะพากันขึ้นราคา2 เท่าตัวแล้วเราก็ไม่กลับมาให้ได้นะพอไป1 ปีปรากฏว่าทุกคนที่มีหมูก็เจอจังหวะราคาที่มากนะเราจะกลับเข้ามาแล้วก็ไปเจอจังหวะที่หมูไม่ลงอีกหรือเปล่าเนี่ยเลยจะเป็นเหตุที่ท่านจะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องประเมินอย่าใช้คำว่าโชคช่วยแต่ว่าต้องมีข้อมูลให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้องรู้ตัวเรารู้ลูกน้องเรานะประเมินตัวเองด้วยนะครับ
แล้วก็นี่ก็เป็นทางเลือกนะครับว่าประเทศไทยกับประเทศในเวียดนามในอาเซียนนะแม้กระทั่งในกัมพูชานะครับมันก็มีการทำอย่างนี้ไปแล้วนะครับประมาณ5 ข้อโดยไม่รู้ตัวนะแต่ว่าผมเอามาแค่สปาเป็น5 ข้อครับ total stamp out นะฮะในกรณีที่โลกยังอยู่แดนไกลนะยังอยู่ชายแดนแน่นอนว่าเราต้อง total stamp out คือทั้งหมู่ดีไม่ดีตรงนั้นเนี่ยต้องจัดการให้หมดนะแล้วก็เป็นฟาร์มเล็กทำง่ายนะก็มีเงินเฉยทุกคนก็ร่วมมือนะเพราะว่าหมูมันอยู่ใกล้ชิดกันมากนะแล้วก็ไบโอซิตี้เขาค่อนข้างอ่อนแล้วก็สู้ไม่ไหวนะก็ตัวตัดสเต็มมาไปนะเป็นว่าการหมูไปโมดิฟายแซมมาใช้กับฟาร์มใหญ่นะที่มีไบโอซิตี้เข้มข้นพอสมควรแล้วก็มีรั่วเข้ามานะแต่ว่าแล้วฟาร์มเขาก็เป็นฟาร์มที่มีการเฝ้าระวังโรคอย่างละเอียดละอ่อนนะเมื่อเวลาเกิดเรื่องแล้วเนี่ยเข้าใจว่าหลังอื่นไม่เป็นเราเป็นหลังนั้นหลังเดียวเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะทุบกำแพงขนหมูออกไปสแตมป์เอาทั้งหมดทั้งหลังทั้งเป็นกับไม่เป็นนะอันนี้ก็เรียกว่า modify stamp out อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติการฉับไวนะกรณีที่ยังไม่เป็น endemic นะครับถ้าเป็น endemic แล้วเนี่ยมันจะขยับมาข้อขอท่านโทษข้อคอข้องอและข้อจอนะถ้ามันเป็น endemic แล้วท่านก็ต้องยอมรับว่าที่ไหนก็จะมีเชื้อเมื่อที่ไหนจะต้องมีเชื้อแล้วเนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งท่านอาจจะเลือกdefault นะบริเวณนั้นเพลินท่านเลี้ยงโป่งแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะpartial default ประกอบกับชุดตรวจประกอบกับความสามารถของบุคลากรนะท่านอาจจะแยกส่วนยูนิตแล้วก็คนนะแล้วก็แบบนี้ก็เข้มงวดนะครับพวกนี้อาจจะจบลงด้วยความสำเร็จได้นะครับข้องอป่าหยาที่ถอนฟันนะเป็นภาษาจีนคนจีนใช้ป่าหยาทันทีที่เขาพบว่าโอ้เลยเวลาที่จะมาทำตัวต้องแซมเอาแล้วนะเพราะว่าหมูจะไม่มีกินกันทั้งประเทศแล้วนะเลี้ยงแค่ไหนก็พยายามทุซีนะรุ่นต่อนะถ้าเป็นก็ออกไม่เป็นก็พยายามเลี้ยงนะจะได้ให้มันโตต่อแล้วก็ขายไปตลาดเพราะตลาดตอนนั้นทุกที่ก็มีเชื้อเต็มไปหมดมันก็จะกลายเป็นมีการผ่อนสั้นผ่อนยาวลงแล้วนะRT-PCRต้องใช้จำนวนมากก็จ่ายตังค์เยอะหน่อยนะRT-PCRบ้านเราโพซิชันอยู่ที่ราคาแพงมากซึ่งจะไม่เกื้อหนุนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการสู้กับโรคเลยนะครับก็ต้องมีทีม A ทีมด้วยนะครับตัวซียังต้องเข้มงวดนะตรงนี้ก็คืออยู่ในภาวะที่เรียกว่าโรคในประเทศนั้นเข้าไปสู่เฟส 3คือ endemic แล้วแถมยังบวกด้วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าลุกเข้าไปในเขตพื้นที่เลี้ยงหมูหนาแน่นของประเทศแล้วไอ้อย่างนี้ก็คงต้องทูซีลุยตะลุมบอลนะหรือไม่ก็อยู่กับโรคนะกลายเป็นตรงหมูที่เป็น endemic นะแล้วก็อาจจะถูกพิพากษาให้มันไม่ได้เติบโตนะแล้วก็ฟาร์มไหนที่โซนไหนที่หมูปลอดโรคประเทศนั้นก็มักจะทำให้มันสะอาดเรื่อยๆนะตรงไหนที่เป็นตรงหมูเก่าคงต้องปล่อยแล้วก็ให้แลกหมัดกันเองนั่นที่เราเห็นจากประเทศต่างๆนะครับไม่ได้โจมตีใครนะแต่ว่าอยากให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากในการป้องกันมากกับประเทศเราก็มีเวลามากกว่าเขานะแต่ว่าเรื่องลงท่ากับลงทำหมูเราไม่สามารถชนะได้จริงๆเพราะว่าเราก็มีข้ออ้างของเราเยอะนะตรงนี้ก็เป็นการเสียโอกาสไปนะครับคราวนี้มาถึงก่อนจะพูดเรื่องพยากรณ์ประเทศไทยเทียบเคียงกับประเทศจีนนะครับผมย้ำควบคุมเวลาว่าอันหน้านี้ก็เป็นหน้าที่รวบรวมมานะครับก็สิ่งที่ใช้ต่อต้านรักษาป้องกันโรคได้นะฮะอย่าลืมนะเป็นสิ่งที่ใช้ต่อต้านรักษาและป้องกันโรคได้ในรูปของสารอาหารสมุนไพรโปรไบโอติกยารักษาแต่ว่าต้องใช้เนิ่นๆก่อนการระบาดนะครับซึ่งบอกจะรู้ได้ไงเมื่อไหร่จะมีระบาดเมื่อไหร่ต้องใช้การติดตามข่าวสารก็ดีมันถ้าปกปิดข่าวสารกันก็พังกันทั้งประเทศนะครับแล้วก็ใช้ประกอบร่วมกันอย่างตัวนะครับเพราะว่าไม่มีของใครที่สามารถที่จะบอกว่าตัวเองจัดการได้นะก็ต้องใช้ร่วมกันไปนะแล้วก็ร่วมกับการรู้เร็วจัดการไว้แล้วยอมเชื่อบางส่วนไปนะครับผมขอพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดหนึ่งนะเพราะว่าจะได้ไม่ขึ้นมีอารมณ์กับสิ่งที่พูดนะครับ A page show many kinds of products can react with Asf is not directly but helpful or used in prevention or in time just the pathogen hit it not any single product but should use as combo นะต้องใช้เป็น combo นะครับand use too late also helpless นะก็คือช่วยอะไรไม่ได้ but some product also show as important and better in the result นะเราพูดกันกลางๆนี้แล้วกันนะครับยังเป็นเรื่องที่ทั้งเอกชนอะไรก็ค้นคว้าต่อไปนะว่าจะมีสิ่งใดมาช่วยเจ้าของฟาร์มได้บ้างช่วยลดผ่อนหนักเป็นเบานะครับพยากรณ์ประเทศไทยเทียบเคียงกับจีนและเวียดนามนะสมมติว่าเราในวันที่เราอยู่จุดเดียวกันนะครับภาพนี้ก็ประเทศจีนก็มีก่อนสิ้นปีที่แล้วเนี่ย
มีมิชชั่นนะมีพันธกิจที่บอกว่าจะผลิตหมูให้ได้400 ล้านตัวนะคือในปีนี้นะฮะแต่มาถึงเมษาปุ๊บ1 ควอเตอร์ผ่านไปเขาก็พบว่าเขาไปไม่ได้นะแต่นี้ก็ยังคงต้องปฏิประนอมกับบริษัทที่นำหมูเข้าสู่จีนด้วยเหมือนกันนะผมแคสติฟายเป็น4 กลุ่มนะครับว่ามันกลุ่มรายย่อยที่เสียหายไปเยอะก็กลับมายากนะเพราะว่าราคาหมูแพงอาหารแพงไม่มีเครดิตก็เลี้ยงไม่ได้ก็จะมีมากกว่า 15% นะประเทศจีนใหญ่มากไม่มีใคร estimate สัดส่วนที่แท้จริงได้นะก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่กลับมานะแล้วก็กลับมา active กลับมา active ครั้งหนึ่งก็มีประมาณ 60% กว่านะก็ไม่รู้แน่ชัดว่าตรงเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่า40เกือบครึ่งนะก็จะยังมี Asf อยู่นะครับ Asf ตรงนี้เนี่ยสมมติว่าตีว่าเป็น 30% ของประเทศนะฮะก็จะมี Asf ของจีนไทย2ก็คือเป็นไวรัสตัวจริงนะที่ทำให้เกิดยุ่งในประเทศจีนมา3 ปีนี้นะก็จะมี 21% นะแล้วก็เป็นสเตรนอ่อนๆแล้วก็เป็นสเตรนที่มีการdelete จีนหรือว่ามิวเทตไปเนี่ยก็ประมาณ 9% นะมี 10% ครับที่เป็นระหว่าง2 ปีที่ผ่านมามี 10% ที่เป็นเซกเมนต์ของฟาร์มที่ก้าวเข้ามาใหม่เป็นหน้าใหม่นะออกมาจากวงการอื่นโดดเข้ามานะมีประมาณ 10% แน่นอนพวกนี้ก็เริ่มต้นที่ปลอดโรคก็คงปลอดโรคไปเรื่อยๆนะครับอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่เป็นฟาร์มที่สร้างขึ้นใหม่ในพื้นที่ใหม่ที่รัฐบาลสนับสนุนแล้วก็ฝ่ายการเงินของธนาคารเอกชนสนับสนุนก็จะมีประมาณมากกว่า 10% ตรงนี้ตอบไม่ถูกว่าขึ้นเท่าไหร่นะผมก็เลยไม่กล้าเขียนว่า 15% เพราะว่าเป็นการร่วมลงทุนนะเป็นการสนับสนุนเราเป็นการผลักดันอย่างเรียกว่าอย่างเต็มที่เกิน 100% ของภาครัฐบาลนะที่ต้องการให้มีเซกเมนต์ที่ไม่เป็น Asf กลับมาโดยเฉพาะมีฟาร์มเกิดใหม่และอยู่ในที่ไอโซเลตนะนี้เรากลับมาพูดถึงเรื่องวัคซีนของจีนก็มีสถาบันของฮาร์บินนะที่ผลิตวัคซีนเชื่อเป็นแล้วก็ทดลองแล้วว่า2 เข็มก็สามารถป้องกันโรคได้ไปจนถึงการขายไปสู่โรงฆ่านะก็มีการdelete จีนอยู่2 ตำแหน่งนะฮะก็ตำแหน่งนี้นะฮะในภาพนี้นะซึ่งพวกเราคงได้รับข้อมูลเยอะๆจากหมอดร.เมตาแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายมันยังไม่ร้อนไม่ได้นะเพราะว่าเซลล์ไขกระดูกหรือโครงกระดูกเนี่ยมันเพาะเชื้อในเชิงการค้าหรือเชิงพาณิชย์ยังค่อนข้างยากปริมาณการผลิตยังไม่สามารถที่จะป้อนได้ก็ยังไม่ออกมานะส่วนไวรัสที่เป็นสเตนท้องถิ่นในภาคสนามนะแล้วก็เป็นสเตนอ่อนๆนะแล้วบางครั้งไข้ก็ไม่สูงตัวก็ไม่แดงนะแล้วก็ตำแหน่งยีน2 ตำแหน่งถูกดีลิทไปก็คือ MGF 360กับ CD 2V นะอันนี้ก็แพร่ไปเรื่อยๆนะแพร่ไปเรื่อยๆจากข้อมูลของexpert ในจีนเขาบอกว่าน่าจะมีการลุกขึ้นไปถึง 15% แล้วนะก็นี่ก็คือไชน่าก็พยายามจะ recover จาก Asf ครับแล้วนี่มาดูบรรยากาศในประเทศจีนในช่วงที่หมูอยู่ดีๆราคาลงกลับมาเท่ากับตอนที่ยังไม่มี Asf นะซึ่งหลายคนก็งงเจ้าของฟาร์มก็อัพเซตกันหมดนะผิดหวังที่ราคามันลงนะวันนี้เราบอกทำไมราคามันลงเพราะว่ามูลเหตุก็คือว่ามีการซื้ออาหารตุนกันนะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวโควิดได้รับบทเรียนจากครั้งที่แล้วที่ช่วงกักตัวนี้ปรากฏว่ารถขนส่งไม่มีนะแต่ฟาร์มจำนวนมากหมูไม่มีการกินอาหารนะขาดแคลนอาหารก็เลยซื้อตุนกันนะทุกคนก็ซื้อตุนกันแล้วขณะเดียวกันก็คิดว่าหมูจะขึ้นนะก็เลยแบกน้ำหนักต่อแล้วก็ไอ้ตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ทางตลาดก็มองว่ามีสัญญาณอุปทานว่าหมูอยู่มากเห็นยอดซื้ออาหารเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยมันขึ้นแบบผิดปกติก็เลยคิดว่ามีหมูอยู่เต็มประเทศอะไรเนี่ยก็เลยทำให้ราคาหมูมันร่วงลงนะอันนี้ปัจจัยที่จะเป็นปัจจัยบวกกับเจ้าของฟาร์มก็เป็นไปได้ว่าการที่ข่าวของการเจอ2 สเตนของไวรัสตัวนี้ในประเทศจีนอาจจะทำให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วยอดยังไม่ได้ตามฝันนะการเลี้ยงหมูก็ยังไม่กลับมาง่ายๆนะในประเทศจีนยังไม่กลับมาง่ายๆก็เลยทำให้อนาคตอาจจะทำให้หมูขึ้นมาอีกสักครั้งก็ได้นะขึ้นมาอีกสักรอบก็ได้ครับแล้วก็อันนี้ผมพยายามจะให้เห็นว่าใน strategic content ทั้งหมดนะก็คือส่วนทุรุ่งทุกครั้งก็นะมี susceptible นะครับ intermediate แล้วก็ tolerant หรือว่า resistant ก็ยัง continue ไปในธุรกิจนะครับก็นักพันธุกรรมก็อาจจะมาช่วยดูนะแล้วก็เจ้าของฟาร์มก็ทุรุ่งทุกครั้งเก็บเลี้ยงต่อนะ
อย่างที่ท่าขี้เหล็กของเราก็เก็บเลี้ยงต่อแล้วตอนนี้ก็เผ่าพันธุ์ก็ขึ้นมาประมาณ300 แม่ตอนนี้ส่วน PS ที่ไม่มีโรคทุกวันนี้เขาก็ไม่มีโรคต่อนะแล้วก็ส่วนที่ต้องการกลับมานะก็เอาหมูขุนตัวเมียมาเป็นแม่พันธุ์เป็นหมูสาวนะครับเซกเมนต์นี้ก็มาเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เมกะโปรเจกต์อย่างที่เล่าให้แล้วว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนโปรเจกต์ 10,000 แม่กับหมูขุน 180,000 ตัวนะเปิดพื้นที่ใหม่ให้ไปทำหมูที่ปลอดเอเดชะนะทั้งหมดนี้ก็คือไปสู่การที่ต้องการมีลูกหมูเยอะขึ้นเพื่อเลี้ยงขุนให้ไปตลาดได้400 ล้านตัวตามที่ต้องการนะครับขณะเดียวกันก็จะเพิ่มปริมาณสัดส่วนของหมูที่ปลอดโรคมากขึ้นนะครับเป็นภารกิจของประเทศจีนนะครับก็เพื่อฟื้นฟูพลังงานหมูให้พอต่อการบริโภคกลับมาที่ประเทศเวียดนามนะครับก็แค่ดูตัวเลข3 ปีนะครับกุมภาพันธ์2019นะครับแล้วก็ปีที่แล้วนะครับมีการนำหมูจากต่างประเทศเข้าไปมากจำนวนมากนะทั้ง GP ทั้ง GDP นะก็ดีขึ้นมาก็แสดงให้เห็นว่าระหว่างที่เกิดรีเซ็ตในเวียดนามเมื่อปี2019เนี่ยน่าจะมีการสูญเสียพันธุกรรมกันพอสมควรนะแล้วตั้งต้นพันธุกรรมกันใหม่นะแล้วก็ปีนี้ลดลงนะปีนี้ควอเตอร์แรกยังมีการเข้าไปแค่ 5,900 กว่าตัวนะหมูที่เอาเข้าเวียดนามเนี่ยแบ่งเป็นโซนมาจากนำเข้าจากอเมริกาจากเอเชียด้วยกันเองและจากยุโรปเนี่ยก็แบ่งมาเป็นภาคนี้นะหมูจากประเทศไทยนะก็ยังครองสัดส่วน 29.0% นี่ไม่ใช่หมูขุนนะครับนี่เป็นหมูพันธุ์นะครับเพราะว่าคนไทยก็มี 3-4 บริษัทไปเปิดฟาร์มที่นั่นนะก็มีการส่งหมูพันธุ์ของตัวเองเข้าไปนะเลี้ยงของตัวเองขณะเดียวกันก็มีลูกค้าชาวเวียดนามที่ศรัทธายกย่องทีมงานจากประเทศไทยก็เลี้ยงในแนวเดียวกับประเทศไทยแล้วก็จะทำให้มีหมูยังส่งออกไปที่เวียดนามเยอะขึ้นนะนอกนั้นก็มีจากเดนมาร์กจากฝรั่งเศสนะครับจากแคนาดาจาก US นะครับแล้วก็มีไต้หวันส่วนใหญ่จะเป็นพ่อพันธุ์นะก็ให้รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของเวียดนามกำลังดีฟื้นกลับมานะก็เอาเป็นว่าก่อนเอเซจะเข้าเวียดนามเนี่ยปริมาณแม่พันธุ์ของเขามี 3.4 ล้านตัวทั้งประเทศแล้วก็พอเกิดเรื่องในปี1920เนี่ยปริมาณก็ลดลงมาเหลือ 1.8 ล้านถึง 2 ล้านตัวและปีนี้กำลังขยับไล่ขึ้นมา 2.4 ล้านตัวแน่นอนครับก็มีหมูขุนตัวเมียของประเทศไทยส่งให้ไปเป็นแม่พันธุ์ที่นั่นแน่นอนนะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในเวียดนามหลังจากเอเซเข้าได้2 ปี 3 เดือนนะครับโดยคุณกิติวงศ์สมบูรณ์ธรรมนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือว่ามีการปรับทำโรงเรือนเป็น e-web นะครับติดมุ้งกันยุงแมลงวันนะครับมีการอาบน้ำเป็นสภาพก่อนเข้าเล้านะครับมีการกั้นรั้วรอบพิกโซนอีกชั้นหนึ่งในตัวฟาร์มนะครับเริ่มใช้ไซโลรถเบานะท่อนำส่งอาหารไปที่ถังกลมหมูขุนนะก็เป็นเซมิออโตเมติกนะครับกองหน้าไม่หมูนะก็มีดึงอาหารเข้าไปโดยตรงก็เลิกใช้ถุงอาหารนะเพราะกลัวว่านำเชื้อเข้าฟาร์มไหนๆเรียกทีแล้วก็ใช้ของที่มันหลีกเลี่ยงการไปเสี่ยงกับโรคต่อนะครับหันไปนิยมซื้อลูกหมูจากบริษัทใหญ่นะเพราะฉะนั้นดีลเลอร์ท้องถิ่นนั้นที่จะขายอาหารแล้วก็เอาลูกหมูมาให้เนี่ยก็เสื่อมความนิยมไปเพราะเขาไม่สามารถมีแหล่งของลูกหมูที่ปลอดโรคได้นะในฟาร์มที่ทำธุรกิจต่อนะครับก็มีการเพิ่มเงินเดือนนะมีโบนัสมีแท็กให้อินเทนซีฟเพิ่มเติมอีกนะแล้วก็ฟาร์มก็จะมีการสวอปตัวรถพื้นรถถี่นะแผ่นยางรองพื้นคนขับเนี่ยก็มีการสวอปถี่ขึ้นนะหมายเหตุปิดท้ายก็คงขอพูดว่าคล้ายๆกันทุกประเทศนะครับที่เนื้อหมูเป็นที่ยอดนิยมและประเทศที่เนื้อหมูเป็นยอดนิยมหลังราคาหมูลงสั้นๆราคาหมูจะขยับขึ้นและมีการระบายหมูห้องเย็นออกมาจนหมดก่อนหากโควิดไม่ยืดเยื้อนะครับกำลังบริโภคจะขึ้นจริงนะครับจากนั้นราคาหมูจะขยับขึ้นหลังวิกฤตของประเทศนั้นฝุ่นหายตลบแล้วเนี่ยก็จะมีการเช็คประเมินกำลังผลิตกันทั่วประเทศแล้วเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเกิดเหตุการณ์ราคาหมูสาวราคาลูกหมูราคาหมูขุนจะดีสูงขึ้นเป็นประวัติการนะนี่เราก็ดูอย่างก้าวที่เกิดขึ้นในจีนแล้วก็ในเวียดนามครับก็จะมีการนำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศมาแน่นอนถ้าเกิดการขาดในประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็มีการนำเข้าพันธุกรรมมาตั้งหลักใหม่กันใหม่นะมีการเติบโตทุกด้านนะครับอย่างที่บอกว่าโน้ตฮาวต่างๆในจีนตอนนี้ทะลักเข้ามาจากยุโรปและอเมริกาเต็มไปหมดนะผมไปจีนอีกครั้งหนึ่งนะไม่ได้ไปปีครึ่งถึง2 ปีไปอีกครั้งหนึ่งผมก็คงเป็นyesterday knowledge เลยนะเพราะว่าเขาเล่นเทคโนโลยีจากฝรั่งทั้งหมดและเงินก็ถึงมากนะเขาไปมีการเติบโตทุกด้านผมเชื่อว่าทั้งเวียดนามกับไทยเขมรในอาเซียนเนี่ยยังไงเมื่อเจอวิกฤตแล้วก็ต้องมีการเติบโตทุกด้านในการตั้งหลักกันใหม่สู่ฟาร์มวิถีใหม่หลังยุคเอเซครับสวัสดีครับขอบคุณท่านอาจารย์คำปีนะครับสำหรับข้อมูลที่ให้ในวันนี้นะครับโดยสรุปแล้วก็คือบ้านเราต้องมีการเตรียมตัวที่ค่อนข้างดีนะครับเรามีเวลามากกว่าคนอื่นเขา
การเปลี่ยนแปลงหรือการพัฒนาฟาร์มตัวเองให้มีระบบป้องกันโรคที่ดีนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับรวมถึงเราเห็นแล้วภาพโดยรวมของเพื่อนบ้านเราก็มีความพยายามในการจะกลับมาสู่ธุรกิจนี้ต่อนะครับแล้วก็อีกภาพนึงที่เราพบก็คือปริมาณหมูต่างประเทศที่ลดลงจริงก็มีการเพิ่มขึ้นจริงและการสนับสนุนค่อนข้างดีจากทางรัฐบาลของแต่ละประเทศรวมถึงวัคซีนเองจริงๆปัจจุบันก็ยังไม่ได้ลอนช์ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็ยังอยู่ระหว่างการทดลองแล้วก็รีเสิร์ชอยู่ในเมืองจีนนะครับดร.ยันบินเฉินนะครับ Global Technical Service Director ของบริษัท APC นะครับจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต่อในตัวสัตว์ให้ทนต่อให้สามารถผ่านโรควิกฤตโรคที่ไปได้นะครับดร.ยันบินเฉินเองเป็นทีมงานของเรานะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการรีเสิร์ชหรือทดลองเรื่อง develop การใช้ในอาหารสัตว์นะครับโดยเฉพาะในสุกรนะครับแล้วก็เคยเป็นทีมงานตำแหน่งเก่าเธอทำงานอยู่ที่บริษัทคาร์กิลที่อเมริกาด้วยนะครับ Thank you, Waraz, for the introduction, and thank you all the participants for getting on the call with us today, and thank you for your time. Today, what I would like to talk to you about is about the plasma and the African swine fever virus. As you all know, since African swine fever virus being introduced to China in 2018, and the virus has quickly spread all around Asia. It has caused tremendous loss in all the countries it has entered, and also it became the number one threat to the global swine industry. So we really need to understand this virus and also understand what are the potential tools that are available to help us to deal with this virus. And today I would like to share with you a study we did in Spain just last year on looking at the role of dietary spray-dried porcine plasma on the pigs that are being challenged with African swine fever virus. To fight your enemy, you have to really fully understand your enemy first, right? So to fight against the African swine fever virus, we first need to understand fully what are so unique about the African swine fever virus that may give us the edge to deal with it. Here I'm listing two really unique features about this virus that really can potentially help us to win the battle. The first feature about the African swine fever virus is the host cells of African swine fever virus. So from the publications and the literature, we know this virus only infects macrophage cells and the dendritic cells of a pig. Those are immune cells. And this virus does not infect epithelial cells. For example, the epithelial cells in gut or lung or skins, those are not the host cells. What it means is the virus has to penetrate through this epithelial layer to get in contact to its host cell, which are the macrophage and dendritic cells. So this is meaning that if we can somehow protect the epithelial layer healthy, make sure it's intact, that there's no leakage and there's no damage of the epithelial layers, we can potentially help the pigs to reduce infections or at least increase the minimum infectious dose by this virus. So this is very important. I'm going to show you a slide later on to fully explain to you what does this mean. Number two feature of this virus is it's the pigs, when it get infected, the pigs does not seem to be able to produce neutralizing antibodies. That's one of the reasons why this virus has so high mortality rate, because the antibodies, they don't have neutralizing antibodies to fight against this virus. However, we do know from the paper and also from the field experiences in China or other countries, that the serum, the covalent serum from infected or recovered pigs, if you use that serum injected to the other pigs, it will help
to increase the survivability of those other pigs. So there is something in the serum, not the antibody, but there is something in the serum can potentially help, a pig to survive from this horrible challenge. So those are the two unique features of African swine fever virus. Move on, just to fully explain to you the first point I made, which are the importance of the epithelial layer health and the risk of virus infection, especially for African swine fever virus. Here, you're seeing a picture of the gut epithelial layers, right? You have the gut lumen, you have all the nutrient, all the feed, and all the microbe or viruses on the lumen. And then you have your epithelial layers. And under the epithelial layers, it's what they call the pneumonia and propria layer. So that's where the immune cells are located, which, in the purple, those are macrophage cells. And this in blue, those are dendritic cells. So they actually live under the epithelial layers in this luminal propria portion of the gut epithelial. So, in a normal condition, a very healthy pig has a very healthy epithelial layer. They're tight and there's no leakage. And the viruses or the microbe, they have very little chance to penetrate through. And therefore, for example, for African swine fever virus, it has little chance to penetrate through. It has little chance to meet its host cell, which again are macrophage cells and the dendritic cells. And that means it will not cause infections. However, in a stressed condition or in a diarrhea condition, when the gut has been damaged, and then that means the bacteria or the viruses from the lumen can penetrate into the pneumonia propria portion of the epithelial, where the African swine fever virus can meet its host cell, again, our macrophage cells and dendritic cells, and cause infection. So here you can see, the epithelial layer health and whether there's leakage or not, or there's damage or not, are very important, especially for African swine fever virus infection through gut. Those are the, kind of the theory. This is a paper really proved that theory. This is a paper published by a German scientist, Sandra Blum, from her lab. She really are an expert in African swine fever virus. This is a paper published in 2015, where she looked at, through the oral nasal administration, she looked at whether healthy pig or unhealthy pig has a different minimum infection dose. So basically what she found out is when she gave the virus, a live virus, through oral nasal way at 100 unit per pig, she could not infect the healthy pigs and that are in this trial. And however, when she gave the same way of administration, but the lower dose, 10 unit, she was able to infect in this particular trial an immunocompromised run pigs in her study. So apparently, those immunocompromised run pigs, which are all having this gastric intestinal infection and diarrheas, that all have a lower infection dose needed to get them infected with African swine fever virus. So in conclusion, this study concluded that herd health, the health status of the pig, especially the mucosa health and integrity, and also the immune response at the mucosa layer are keys for African swine fever infection and African swine fever virus control. So, back to the slides, we now know to maintain this epithelial layer health, it's very, very important, especially for controlling African swine fever virus infection. Now the question is, how do we maintain it healthier, right? Plasma has long been studied and showing
that it can improve the epithelial layer health. It can improve the tight junction between the cells, improve the barrier function, reduce inflammation, and also there's another unique feature of plasma, which are actually can help those damaged epithelial layer to repair to the normal stage, because there are some growth factors in the plasma that can promote this process really to help the damaged layer coming back to the normal stage much quicker compared to other feed ingredient. So this is important. And also in plasma, there are components in plasma have this immune regulation properties, which we believe may have contributed to the health benefit from plasma, right? Plasma has been long been used for example, for controlling PRRS viruses or controlling other bacterial infections like E. coli or Salmonella infections in pigs. We believe those are coming from those specific component from the plasma. For example, immunoglobulins, the IgGs, right? They have a neutralizing capability that can neutralize pathogens and facilitate immune response, help pigs to get back to their normal immune stage quicker. And also there are some bioactive proteins in plasma has these antiviral activities, like interferon gammas or alphas. They actually can inhibit the virus replication, also facilitate the proper immune response. Here I'm calling out the CD8 T cell response. This is very important for actually controlling African swine fever virus. But there are some component in the plasma, as I showed you before, may have a role to contribute to the control of the virus in the pig. Here are two studies really showing the components of the proteins in plasma. The functional proteins actually has the ability to inhibit virus in replication. On the left side, those are the study from years ago, very common sense for biologists, which is the fetal bovine serum has ability to inhibit flu virus replication, and they discovered this by when they are doing this flu virus or flu vaccine development, right? When they are incubating the vaccine, these viruses, and they have to pull out the bovine serum because the serum has a really strong impact on the flu virus replication. We know the serum, bovine serum, fetal bovine serum, because they're from the fetus, it doesn't have any neutralizing antibodies against the flu virus, right? So there's something else in the serum are inhibiting the virus, which we believe is those bioactive components like interferon gammas or alphas. Those proteins are inhibiting the virus replication. So on the left side, as you can see, the fetal bovine serum has inhibition rate of the viruses around 100,000 times. So if you have a bovine serum, and you can reduce the replication rate by 100,000 times. On the right side, it's a new study just published last year by Harbin Institute of Veterinary Research. They really specialize in African swine fever virus research in China, where they published the data showing the interferons from pork blood can really inhibit African swine fever virus replication. And the conclusion is those interferons can reduce the replication by over 100 times, in pigs and also in the cell culture setting. So again, this is showing you the functional proteins not only are providing, the nutritional effect, but also are providing the functional effect that have a profound impact on the health of animals, especially if the animal are challenged with either bacteria or viruses.
So with that in mind, we actually run the African swine fever virus research in Spain, in CRASA, which are a federal facility from Spain. They're specialized in African swine fever virus research. The goal of this study is trying to look at whether, to characterize by feeding both spray-dried porcine plasma to pigs that are being challenged or injected with African swine fever virus, how would that pigs respond? And the second objective is to determine whether this feeding of spray-dried plasma can actually reduce the transmission rate of African swine fever virus, between pigs in the same pen, because we hypothesize the plasma, by feeding plasma, it might have a health impact of the pigs, and also it might have the impact of the virus replication in those injected the pig, may reduce the viral spreading, therefore reduce the transmission, in the same pen or in a barns. So this is a study we run. Put this away. This is a study we run. We have two groups. Group A, we were feeding them 8% plasma. On top, 8% plasma inclusion in the diet. Group B, we're feeding them a controlled diet, corn soy, controlled diet. And those are the two groups. Each group had 12 pigs. They were hosted in biosecurity level 3 virology lab in two different rooms. So each group have 12 pigs. The pigs we're collecting are healthy, naive pigs, and they have never been exposed to African swine fever virus before, so they are clean pigs. We brought them into the lab and put them to the pens, give them about 4 days to accommodate to the pens. Then on the experimental day 0, we selected 2 pigs from each group, so a total of 4 pigs. Two pigs from each group. We injected those 2 pigs with live virus, African swine fever virus, the Georgia strain, at the dose of 10 to the 3 unit. We injected those pigs and have those pigs infected artificially. Then we follow those 2 pigs for 2 days, and we confirm that those 2 pigs actually really are infected. Then we put those 2 pigs, back to their original pen. So 2 pigs, 2 infected pigs back into the group A pens, and 2 infected pigs back to the group B pens as well. So then we follow those 2 pigs and also the pigs in the same pen for another 4 days. On day 6, we found out that all the Trojan pigs, the injected pig, they are all having high fever, including group A and group B. Those 4 pigs are all having high fevers. Due to the experimental protocol, the lab policies, if those pig has consistent high fever, we have to kill them because of the welfare concerns. So we euthanized all 4 pigs, 2 pigs from group A, 2 pigs from group B on day 6. Then we followed all the contact pigs in the same pen from group A and group B all the way to day 19. In the meanwhile, we collected samples from them to try to determine whether those contact pigs from different group, whether more or less of the pig are getting infected or not, right? The goal is to show the dietary impact on the transmission rate, which is, the percentage of the pigs in the contact pigs population to get infected or not. However, unfortunately, on day 18, we find out that actually all the contact pigs, either group A or group B, all of them are clean. There were all not, none of the pigs were infected by African swine fever virus. We figured probably because we killed those Trojan pigs too early at day 6, and
we probably didn't give them enough viruses in their pens to cause infection. So then we decided, we need to challenge them again. So on day 19, from the remaining pigs, we took another. So we started with 12 pigs. We euthanized 2. Now we have 10, right? From the remaining 10 pigs, we took out another 3 pigs. And again, we injected them with the same virus and with same dose. But this time, instead of taking them out when they have high fever, we decided to keep them in the pen until they naturally died in the pen, really to give more virus threading in the pen to challenge those contact pigs. Then we follow the pigs all the way to day 31. Then we also euthanize all the pigs at the day 31 and collect all the samples. So this is the timeline on how we conducted the trial. Let's look at the result. Here's the result on the temperature. For every pig in this study, we tracked their body temperature. On the top, you're looking at is the plasma group, all the pigs' temperature over the experimental period. On the bottom, you're looking at the temperature of the control group. As you can see on the left side, those 2 pigs, the red line over here, those are the first 2 children after we gave them the injection on day 0, and they quickly became, are having high fever. On day 6, we euthanize them. Similarly to the control pig, we euthanize them on day 6. On the right side, as you can see, those are again another 3 red line. The 3 red line here in the plasma group, those are the second group of children. We injected them on day 19. All of them are starting having high fever, but they picked on day 24, 25. Then they start to normalize and start to temperature start to coming down for the children pig. In the contrary, for the control pig, after we injected them with virus on day 19, all of them are starting to have high fever, and all of the pig all the 3 pigs died within 4 to 7 days after injection. And for the plasma group, I didn't mention 2 of 3 injected pig actually survived until the end of study, versus the control pig, all 3 pigs died quickly after injection. So they naturally died quickly. Those are the children pig. Let's compare the contact pig. On the top again, if you can look at those colored lines, those are the contact pigs. As you can see, their temperature really stayed very, very low until really at the end of the study, where some of the pigs are showing high fever. Versus the control pig, as you can see, all of them are starting to have high fever very early on, in the study, day 25 or 26. So the onset of fever is much quicker in the control group compared to the plasma group. Again, this is the average temperature, excluding those children pigs of two group. As you can see, on the yellow line, those are the control group pigs, and the blue line is the plasma pigs. As you can see, the control pigs, they really develop high fever much quicker, and the temperature is much higher compared to the plasma group. This is indicating that the infection probably happened much quicker in the control pigs than in the plasma pigs. This is another view of all the pigs, and try to show you how they behave each individually in this trial. As you can see on the left side, it is all the pigs in the plasma group, and then each box over here are actually a day, right? If the box is green, that means that pigs in that experimental days, they are having normal temperature. If they became red, that means they're showing a high fever. As you can see, we have
two first round children, two second round children, and the contact pigs. The two first round children, we give them the injection on day 0, they develop high fever, and on day 6, we euthanize them. The second round children in the plasma group, we give an injection on day 19, and they develop high fever. One pig naturally died at day 26, but 2 of them actually survived until day 31. This is very, very unusual because this is the Georgia strain. It is reportedly that the mortality rate for this strain is 100%. In the facility where we're running the experiment in Spain, the mortality rate is 100%. So there's and the professor was very surprised that those 2 pigs, after receiving plasma, those 2 pigs actually survived until day 31. They didn't die. And the control pigs in the plasma group, as you can see, some of them didn't really show any high fever at the end of the study. Even at the end of the study, some of them are developing some fevers at the end of the study. If we compare to the control group, again, the first 2 children, they are, behaving very similarly, but the second 2 children, 3 of them all died very, very quickly compared to the plasma group. Only 1 died. And also the contact pig are having much higher fever at much earlier phase of the study, right? And they're having high fever starting from day 27 to 29. Also in this study, we collected, blood samples, nostril swab, rectal swab, and also tissue samples from all the pigs. The idea is really try to identify the viral load in those pigs. And this slide really shows you the result of the viral load in blood and nostril swab or rectal swab of the children pigs at the day 6 post-injection. On top, you have plasma group. On the bottom, you have the control group. Here, you're looking at the CT values. The CT value is basically a PCR test of the virus. The higher the value is, the lower DNA copy there is. So the higher the value means the lower the viral load is. As you can see, the plasma group on average in blood and nostril swab and rectal swab compared to the control group all has a higher CT value, meaning they have a lower DNA copy. So for you to understand, for us to really look at it clearly, I translated this CT value using an equation to the DNA copies of the virus. As you can see, this is the number of the DNA copies in blood, nostril swab, rectal swab for the plasma group and for the control group. As you can see, there's a lot of viruses in the blood, but plasma really decreased the DNA copies in the blood sample, nostril swab, and rectal swab. And if you look at the fold changes, it's between 7.8-fold to 60-fold, almost 60-fold differences between those 2 groups. Really, this is showing you plasma, by feeding plasma, reduces the viral load in the blood and nostril and rectal swab of the children pigs. We also swapped, the contact pig as well at the end of study, which is day 31. We did the same, same PCR test, and then did the DNA copy translation. As you can see, again, in the blood and nostril swab, the fold, plasma really decreased the DNA copies of contact pig as well, by decreasing about 140-fold in blood and 7-fold in nostril swab. In the rectal sample, the level are so low, plasma actually show the higher DNA copies. But the level is so low that the accuracy here may not be as accurate as, for example, in blood. Again, beyond the blood sample, we also collected tissue samples to make, try to identify the viral load in the tissues. We know African swine fever virus mainly replicates itself in the lymph node.
So we collected all the lymph nodes, the gastric, hepatic lymph nodes, spleen, basically all the lymph nodes and toe cells, and try to identify the viral load in those tissues. Again, as you can see, I'm showing you here is the mean CT values, and the blue is it's plasma, and the yellow is control group. The higher CT value is, meaning the lower the viral load is, right? And if you look at the DNA copies, the plasma level consistently, plasma group consistently had the lower viral load. The fold differences between two groups are very significant, ranging from about 200-fold differences to 3,000 differences between those two groups. This is in children pigs. Also in a contact pig at the end of the study, we collected all the samples, all the tissue samples. It showed the same story. In all the tissues we have collected, plasma group all had a lower viral load compared to control group. So in conclusion, we can see plasma reduced the viral load in blood, nostril and rectum swab of children pigs, and also reduced significantly viral load of contact pigs in all the tissues. We also, seem to see that the plasma may delay the infection or onset of the clinical symptom in a contact pig, probably because of the reduced viral load in the environment or threaded by the infected pigs. So that's why we see that the reduced or delayed infection. Also, we think use spray-dried porcine plasma in feed in African swine fever virus endemic region may be helpful to reduce the risk of infections by contact. So definitely, it's a tool that you might want to consider if you're facing this challenge. Of course, plasma, spray-dried plasma is a highly effective biological product, right? So we want to also show you how spray-dried plasma is made and to ensure you the safety of this biological product. This chart shows you how plasma is made. Really, it starts from blood collection. All the plasma we produced from APC, and the blood is collected from a federal inspected facility. Here we're saying USDA. This is from American inspected facility. Really, this is ensuring that all the pigs arriving at the slaughter plant that are being killed, we're collecting blood from. Those are animals that has passed antemortem inspection. Those are healthy animals. We're collecting the blood from healthy animals. Those animals are fed for slaughter for human consumption. So the blood we're getting are really clean blood. Then after we collected the blood at the slaughter plant, it's quickly been isolated and processed at the slaughter plant in enclosed tank to ensure there's no cross contamination at the slaughter plant. Then we have APC has a dedicated tanker to different plants to take the blood and transport it to our manufacturing facility. APC, we have both pork plasma and also bovine plasma. We have a dedicated tankers and dedicated manufacturing plant for either pork plasma or bovine plasma. So those are all separated and segregated to ensure that pork is 100% pork and bovine is 100% bovine. At our manufacturing plant, the plasma will be filtered and they will be processed. There are multiple steps, Q steps, built in our manufacturing process to ensure we have a full inactivations of all the potential microbe of concerns. One of them are UV treatment. The other are spray dry, and the high temperature in spray dry. It's a very
very effective kill step. And another one is holding the product for 14 days at the room temperature. It's another way to inactivate viruses of concern. And then all the product will be PCR tested prior to release. So as I mentioned, our manufacturing process really has a 3-step built in what we call multiple hurdle technology to fully ensure that the product's been treated to its fullest extent to ensure the safety of the product. Those steps are UV treatment, spray dry, and post-dry heating. And last year, we have engaged the University of Minnesota to do a risk assessment, about spray dry porcine plasma production, and also an assessment on our manufacturing process to determine the efficacies of the manufacturing process. Through that risk assessment, the University of Minnesota, the third-party university, concluded that by using spray dry, post-dry heating plus UV inactivation, would have sufficient inactivations of all the viruses under all calculated scenarios. So basically, those 3 built-in steps will help us to mitigate all the risk perceived or inactivate all the viruses of concern. This slides, this is a new publication just published this list last month by European regulatory agencies. EFSA, European Food Safety Agencies, they did a risk assessment of all the feed ingredients that be used in their regions. And the scope of the study is trying to look at what are the ingredients may pose a higher risk of introducing, for example, African swine fever virus to EU regions, right? EU has African swine fever virus, so that's why they're looking at this, feed ingredient, which one has a higher risk, which one has a lower risk. Essentially, what they concluded is the hydrolyzed protein and also spray-dried blood product ranked the lowest on that list. Basically, they have the lowest risk associated with them for introducing African swine fever virus. On the list, you have feed additive, mash feed, and pellet feed or cereals, and those have a higher or much higher risk profile than, for example, hydrolyzed protein or a blood product. This is very interesting and basically, in line with University of Minnesota's conclusion, which is because blood products are being highly regulated, and also we have that built-in kill steps in our manufacturing process, and that's why the blood product has very low risk of introducing, for example, African swine fever virus in Europe. But this is evaluation trees or decision trees. A lot of veterinarians tend to use this to determine the risk profile of a feed ingredient. The first question they will ask is the ingredient manufactured or packaged in a country that have active viral transmission or no? If it is no, then there's low risk. APC products are all manufactured from African swine fever virus free region or country. So the answer for that question is no. That means all the APC product has basically zero risk of transmitting African swine fever virus. And also APC products, as I showed you, are all manufactured with validated mitigation process that are efficient to inactivate all the viruses of concern. So therefore, there's another safety guarantee on top of, we're manufactured from African swine fever free country. So the product we're supplying to our customer are very safe product. In conclusion, what we learned is
Plasma has long been used to improve swine herd health and resilience to disease challenge. And we have also showed you plasma reduced African swine fever virus viral load in blood and also virus of tissues of infected pig and delayed infections of contact pigs. We believe dietary strategy that improve gut health and directly impact immune system should be considered for African swine fever virus control. And we believe plasma protein manufactured using multiple hurdle technology are a safe and effective functional ingredient should be considered for pigs and should also be considered for African swine fever virus control. That's it. Thank you for your attention. I'm going to stop sharing. What else? Stage is yours. Thank you, Yan Bin, for your presentation. Okay, I would like to summarize for the attendee. Okay, ผมสรุปอย่างนี้นะครับขออนุญาตสรุปข้อมูลของดร.ยานบินให้นะครับคือข้อมูลที่เขาให้มาก็คือที่เราพบคืออันที่หนึ่งก็คือเราพบว่าแน่ๆ ASF เนี่ยมันจะไม่ติดเข้าผ่านทางอิพิธีเลียมเซลล์ของลำไส้แน่ๆไม่ใช่ตัวหลักนะครับแต่การติดเข้าไปจะเป็นส่วนการติดของโมโนไซต์หรือกลุ่มเม็ดเลือดขาวพวกแมคโครฟาจหรือเดนไดเซลล์ ที่ทำงานนะครับโดยหลักการปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราพบก็คือเกิดจากลำไส้เกิดการติดเชื้อหรือมีลักษณะของการเป็นกัดลีกหรือเกิดช่องว่างของลำไส้ที่เกิดความเสียหายเนื่องจากการอักเสบก็ตามแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวทำงานเยอะขึ้นถึงเกิดการติดเชื้อ ASF ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็จากการข้อมูลที่เขาได้มาเพราะว่าสุกรที่สุขภาพดีจะมีโอกาสในการติดเชื้อน้อยกว่าสุกรที่สุขภาพไม่ดีนะครับหมายความว่าถ้าสัตว์เฮลตี้ดีโอกาสเสี่ยงหรือโอกาสที่จะติดเชื้อก็น้อยลงไปด้วยนะครับดังนั้นแล้วความสำคัญในการดูแลสุกรแล้วก็คือทำให้สุกรมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะครับเพราะปริมาณเชื้อในการติดเนี่ยของสุกรสุขภาพไม่ดีเนี่ยใช้นิดหน่อยก็ติดแล้วนะครับอันต่อไปก็คือส่วนสำคัญในการป้องกันการติดเชื้อนี่ก็คือเรื่องของสุขภาพของลำไส้เองนะครับส่วนของ intestinal barrier คือผนังลำไส้เองต้องแข็งแรงนะครับไม่มีการลอกหลุดของตัวเยื่อบุอิพิธีเลียมทำให้ไวรัสไม่สามารถผ่านเข้าไปได้นะครับmucosal immunity หรือ mucosal ที่ครอบคลุมก็เป็นตัวนึงที่ช่วยได้นะครับหลักการลดการที่ดีก็คือการลดการอักเสบของลำไส้ทำให้สัตว์สามารถกินอาหารย่อยได้ดูดซึมได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการติดเชื้อนะครับส่วนในการทดลองเขาที่ทำเกี่ยวกับ ASF นั้นโดยใช้พลาสมาโปรตีนที่ 8% ในอาหารแล้วเทียบกับกลุ่มคอนโทรลนะครับแล้วก็พบว่าสิ่งที่ได้ก็คือเราจะเห็นภาพของสัตว์ที่ติดเชื้อที่เราใส่เข้าไปเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากข้อกำหนดของสวัสดิภาพสัตว์ทำให้เราไม่สามารถคอนตินิวการทดลองได้นะครับหลังจากเข้าไปได้ 3-4 วันเราก็ต้องเอาออกมาเนื่องจากสัตว์มีไข้สูงแล้วก็ต้องทำลายทิ้งนะครับแต่เราพบว่าในช่วงแรกที่ใส่ไปในกลุ่มแรกการทดลองเนี่ยไม่พบการเฉียดเชื้อในส่วนของผมเองผมมองว่าอันนี้เป็นข้อดีอย่างนี้เราเห็นภาพว่าถ้าเราสามารถค้นพบตัวสัตว์ที่ป่วยได้เร็วเราสามารถคัดออกได้เร็วปริมาณการเกิดการติดเชื้อในฟาร์มก็จะลดความเสี่ยงไปได้มากขึ้นนะครับส่วนช่วงที่2ที่เขามีการใส่เพิ่มเข้าไปอีกนะครับในส่วนการเอาใช้กลุ่มเดิมนั่นแหละที่ผ่านการกินพลาสมาแล้วและไม่ได้กินเนี่ยเอามาแล้วก็ทำให้ติดเชื้อใส่กลับเข้าไปแล้วปล่อยจนกระทั่งพวกนั้นอยู่ในฝูงจนกระทั่งถึงตายนะครับจนเสียชีวิตไปนั่นเองนะครับแล้วเพราะว่าในกลุ่มที่กินพลาสมาเนี่ยมีสุกรตายไปแค่ตัวเดียวที่เหลือยังคงมีชีวิตดำรงอยู่ต่อไปได้จนถึงสิ้นสุดการทดลองแล้วเราเอามาผ่าซากพิสูจน์ดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เช็คตรวจเลือดนะครับการในกลุ่มที่คอนโทรลเนี่ยเพราะว่าเกิด3ตัวที่ติดเชื้อมาเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดหรือตายทั้งหมดนั่นเองเป็นตัวบอกว่าพลาสมาน่าจะมีคุณสมบัติบางอย่างที่ช่วยให้ประคับประคองตัวสัตว์ให้สภาพที่ดีและลดการติดเชื้อได้ซึ่งผลจากการตรวจเลือดนะครับการสวอปจากจมูกแล้วก็สวอปจากก้นนะครับหรือฟีคอลสวอปเนี่ยเราพบว่าไวรัสโหลดในกลุ่มที่กินพลาสมาต่ำกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กินพลาสมานั่นเป็นตัวบ่งชี้ว่าพลาสมาน่าจะช่วยเรื่องการลดปริมาณไวรัสในตัวสัตว์ทำให้เปอร์เซ็นต์ในการปล่อยเชื้อหรือเฉียดเชื้อลดลงไปด้วยนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับที่เอามานำเสนอในวันนี้นะครับจะขอเรียนเชิญสปีกเกอร์คนต่อไปคือดร.โจแคนชอร์นะครับตำแหน่งเป็น Senior Director of Technical Service ของบริษัท APC นะครับท่านทำงานเกี่ยวกับด้านTechnical Service ให้กับทางลูกค้าเราทางฟีดและก็ nutrition นะครับแล้วก็เป็นคนทำเรื่อง research ทางด้าน application หรือการใช้พลาสมาใน
ในอาหารสัตว์ในแต่ละสปีชีส์นะครับปัจจุบันท่านทำงานท่านนี้มาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า35 ปีในอินดัสทรีนี้แล้วก็เป็นอาจารย์สอนในมหาลัยหลายๆที่นะครับแล้วก็ล่าสุดก็มาดำรงตำแหน่งเป็น Senior Director of Technical Service ของ APC ครับดร. Kanshaw please you, Dr. Rutt. I appreciate the introduction, and I thank everyone for staying with us, and especially thank our previous speakers, Dr. Campi and Dr. Yambin, for sharing the information they share. Is very good presentations. I want to talk to you today a little bit about strategies to build sow endurance for the long-term production. In Asia region, particularly where African swine fever has been endemic for a couple of years now, and a few countries, people have had to resort to using terminal line finishing gilts to turn them into sows, as well as trying to rebuild the herd and trying to save as many pigs as possible or produce more pigs to replenish the pork supply. And so I want to focus a little bit on what the sow is telling us in terms of what that sow needs and what that sow goes through during gestation, lactation, and under various disease situations and the stress that's associated with that. So if we look at USA production records, what's the sow telling us? These are recent records representing close to 3 million sows in the U.S. And what we see in these production records is a very high variation within farm and across production systems. A lot of variability in production metrics. Season and sow parity does have a significant impact on uniformity of production. One thing that we are seeing in the U.S., particularly as we've increased litter size in sows due to more modern genetics over the past 10 years or so, we've gone from roughly 6% average sow mortality up to 14%. And about 60% of that sow mortality is occurring around the transition period. And another tidbit I think that come out of this is if your sow farm is having high mortality, that tends to carry through all the way from weaning to finishing, all the way to market. And so even in regions where we don't have ASF in the U.S., we're still struggling with production of the sow. And I think it's very important that we think about ways that we can nutritionally help try to manage through some of these issues. Historically, we've used plasma proteins in pig diets. We've been using them for over 35 years, and it's typically used in the creep feed or for at least 2 weeks after weaning to help pigs transition through that weaning stress situation after weaning. And if you look at weighted averages of multiple university studies comparing plasma versus some other protein source, you typically will see greater average daily gain of about 31%, higher feed intake of about 25%, and a modest improvement in feed conversion ratio through that first 2 weeks post-weaning. We've also done research over the years looking at the impact of plasma in sow diets. And typically we're going to be feeding about 5 kilos of plasma per metric ton in the feed. And typically what we see is increased feed intake in young sows, younger parity sows,
but somewhat lower in older sows. But we also still see, regardless of parity, heavier pigs at weaning, increased pig survival, more what we call full value pigs at weaning, better quality pigs at weaning, and improved farrowing rate to the next litter. And also we see a reduction in repeat matings needed. And I'll share some of the key results of some past research that we've done at APC. I think one example is a study where we used a 5,500 sow herd that had a chronic history of PRRS virus, and it was a very unstable herd. We fed plasma at 5 kilos per metric ton in both gestation and lactation feed for a whole year at this farm. And so then we took their historical production records before feeding plasma for 1 year back and then 1 year forward after feeding plasma, and looked at statistical process control analysis to understand changes in the production records and systems. And so what we saw was that plasma in the sow herd feed improved weekly farrowing rate from 81% to 85%, or 86%, reduced repeat matings from 11 to 7.8%, and produced 0.4 more pigs per sow mated per week of production. So to put that in perspective, after they'd been on plasma, this sow herd was producing over 400 more pigs per week per mated sow in this production system. So they adapted use of plasma in this chronic PRRS herd. Some other work we've looked at in a very high health status herd. This would be a PRRS negative herd. What we did in this study, they were moving, had sows in a large, during gestation in large pens with individualized computerized feeders. And the sows would, when they first introduced that, the sows would fight and they would have a reduction in farrowing rate. So we went in to that unit, and based on some of our past research, we said, let's look at feeding plasma just in gestation from day 14 of gestation through the day of farrowing. And then we just fed them no plasma in their lactation feed. And we didn't see any difference at the end in farrowing rate. Both groups ended up having a pretty high farrowing rate, over 92%. Wasn't significantly different. But when we did a very controlled individual body weights of pigs at birth as well as at day 18 of age, we saw in the parity 1 sows and all across all sows a very significant increase in body weight of these pigs when they were fed plasma. When the sows had been fed plasma in gestation, the pigs were not offered any creep feed. And again, the sows did not have plasma in the feed during lactation. So the result was also that we saw more full value pigs weaned per litter. This would be pigs that weigh at least 3.5 kilos at 18 days of age. And also across all parity, we saw about 0.3 more pigs weaned. So this indicated to us that feeding even high health status sows, plasma in the gestation feed had a longer term effect on how
these pigs developed and performed as suckling pigs up to weaning. We've also done several lactation studies where we only feed 0.5% plasma in the or 5 kilograms of plasma per ton of feed just in the lactation feed alone. And this is a weighted average summary of 5 studies, and we segregated out the data that showed highly significant differences between the control and plasma-fed group. This represents roughly 2,700 sows. And what we saw in parity 1 and 2 sows, we saw a significant increase in feed intake through 18 days of lactation. At that time, we were weaning sows around 18 days. We also saw a significant reduction in wean to estrus interval in the parity 1 sows, as well as in the parity 1 sows, significant increase in percentage of those gilts that came into estrus day 4 to 6 post-weaning, which is a very good target to try to achieve in a production system. Most people would like to get them up above 70%. We also followed even in multi-para sows, we followed the fed them plasma only in their first lactation and followed them to the next litter, and we saw a significant increase in subsequent farrowing rate of sows that had previously been fed plasma in their earlier lactation. And consistently across all parity groups, we see an increase in litter weight and average pig weight at weaning, with more full value pigs weaned per litter. So using U.S. economics, feed cost and facility cost, et cetera, fixed cost, we netted about $1.77 value per weaned pig by feeding after the cost of feeding plasma at 5 kilos per metric ton in the feed. Now, we presented some of this past information to an advisory group in Europe and talked to them about focusing in on feeding plasma during that peripartum period or transition period of very high stress. In late gestation, that sow, especially these highly prolific sows, are undergoing rapid fetal and mammary growth, rapidly changing metabolic and hormone profiles near farrowing time. And with larger litter size, farrowing duration is extended. It's a very high energy expenditure occurring right around this time. Of course, again, more shifts in hormone profiles that really, put that sow under a really high stress condition. And so in early lactation, that sow is producing colostrum and gearing up to produce milk. And both the body and the uterus has to recover during that early lactation period, to get that sow prepped for a subsequent reproduction cycle. So transition feeding could provide a more precise targeted use of select ingredients or additives that have potential to support sows during this critical period of stress, of very high stress. So we really want to consider using a transition feed to prepare that sow for a consistent high feed intake during lactation to support the large litter sizes, but also
hopefully prepare that cell to have better recovery of the body and uterus to improve longer-term reproduction and potentially lifetime productivity per sow in terms of litter size. So objectives of this study, a new study we just published in Porcine Health Management this year, was to determine the effects of 0.5 or 2.5% plasma in the transition diet during on sow and litter performance during their initial fairing. And so the other objectives were to kind of zero in on right before and right after fairing while those transition diets were being fed, to take a look at what's going on with serum cytokines and oxidation status markers. And then we wanted to follow those sows to the next litter to see if there were longer term effects of feeding those transition diets during that initial fairing on subsequent litter size. And so we had about 452 sows in the study. They were 65% of them were first and second litter sows at a commercial farm in Spain. And these transition diets were fed at 3 kilos per sow per day from entry to fairing, which was about a 6.1 day average, and 4.5 kilograms per sow per day, 1 to day 5 of lactation during only that initial parturition. So a total of 11 days of eating those transition diets. So these, then after feeding that transition diet, they were all fed a common lactation diet from day 6 to weaning. They average weaning roughly 24 days and had a common gestation diet fed to the next litter. We also, again, sampled some sows 2 days before and 4 days after fairing for serum analysis, and kept up with the sow breeding to next litter size production information. And the type of diets we were feeding in Europe, typical type European diets with barley, corn, wheat bran, soybean meal. And again, these are transition diets, so they're focused more on a little bit higher fiber and type diets and relatively low energy, 2100 kcals net energy, and relatively low lysine, about 0.67% lysine. But again, we used 0.5 or 2.5% plasma in the 3 experimental diets. If we look at the results of the initial fairing while the plasma was being used in the transition feed, what we saw that was of key importance was that sows fed plasma had both a significantly lower number of stillborn pigs per litter, as well as percentage of stillborn pigs per litter. And this was highly, significant effect. And even though we're only feeding the plasma just the approximately 6 days before the sows faired, it appeared, regardless of level we used, it appeared to reduce percentage of stillborn pigs as well as number of stillborn pigs per litter. This is important in terms of having more opportunity pigs to get to market. When we looked at both prepartum and postpartum serum oxidation status markers of these sows,
fed plasma in the transition feed, sows fed plasma had higher serum glutathione peroxidase activity, which is indicating a better antioxidation status. And this was a very highly significant linear effect, both 2 days before and 4 days after fairing. Very consistent response here on that. So it appears feeding plasma can help reduce some of the oxidative stress occurring in that cell around parturition. Other information related to initial fairing, unfortunately, we were not able to record the lactation feed intake at this commercial farm. Another unfortunate event was that litter integrity by transition diet was not they were not able to maintain that after cross fostering. So weaning pig data was confounded, and therefore we could not report this. The other oxidation status markers, such as your inflammatory cytokines, were not significantly affected by transition diet, but there were some interesting trends. One other key point is, although not statistically different, we did see a kind of a linear reduction in back fat loss on sows fed higher levels of plasma. And this back fat loss was measured from entry into gestation or fairing and at weaning on these sows. I wanted to point out there is some past work we had done using a pregnant mouse model published in Journal of Animal Science. And in this study, we were bringing plug positive pregnant mice from the state of Maine, flying them to University of Illinois. What we saw was that transport stress reduced pregnancy rate to a very low level. And we put these mice on different diets. And we found if they were fed plasma, we had either 1 or even up to 8% plasma in the diet. We had observed that we were having a much more normal pregnancy rate versus control, highly significant difference. Of the mice, one of the things we did is we went in and measured the pro and anti-inflammatory cytokines in the uterine tissue of these mice. Starting at gestation day 3 is when they actually started on the plasma. And even within 1 day, either 1 or 8% plasma significantly reduced the pro-inflammatory cytokine TNF-alpha, as well as interferon gamma, and significantly increased anti-inflammatory cytokine TGF-beta-1. So this is clearly indicating that plasma can help maintain pregnancy and modulate the uterine cytokine profile, even at the tissue level, meaning that plasma is a very potent immune modulator that works across all systems, not just at the gut, but also in the uterine tissue as well. So it's a systemic type of an effect. So if we go ahead and look at results to the next litter, this is, again, we only fed plasma in that previous lactation, just in that transition feed, so a short time period.
across all sows, all parity sows, we tended to see a kind of a reduction in wean to final service interval as plasma level increased, though not significant, nor do we see any significant effect on percent of sows that ferret their next litter when we look at all parity sows. However, if we look at total born litter size or live born per litter, even though we saw some numerical increases, there was not a treatment effect, but there was a diet by parity interaction going on here. And so we separated the data out and looked at only the young sows, the parity 1 and 2 sows. And so this is the data of litter size for young sows previously fed plasma in the transition feed only. And when we look at only the young sow population, which was about 65% of the sows in that study, we saw a very significant linear increase in both total born and live born per litter as we increase plasma in that transition feed. And this was a long-term effect on their next parturition. And if we calculate the change of litter size from previous to next litter, what we see is almost a 1 to 2.5 increase in litter size change for sows fed plasma versus control. And this was true also for live born litter size change. So even 0.5% fed back in that previous transition feed of the previous cycle resulted in producing, 0.66, about 0.4 more pigs per litter, and 2.5% plasma brought it up to a little bit over 2 pigs per litter. So in summary, plasma in transition sow feed reduced both the percentage and number of stillborn pigs. It also increased serum glutathione peroxidase activity, indicating an improved antioxidation status, or again, reduced potential damage caused by oxidation. And it had a longer term effect, particularly in young sows, for having increase in subsequent litter size. There was no significant effect of litter size in the next litter on mature sows. So we conclude that strategic use of plasma in transition feed may have merit for reducing stillborn pigs, as well as have longer-term beneficial effects on litter size in the next parturition of the parity 1 and parity 2 sow, which should indicate longer-term potential for better lifetime productivity in sows as well. Because most people, if you call a parity 1 or parity 2 sow, it's not because of lameness or other issues, it's often because of low litter size. So we think this effect, both beneficial effect on stillborn and subsequent litter size response to plasma, was probably linked to the better oxidation status of the sows around farrowing time. And so if you kind of, again, step back and look at the big picture of some of our historical work using plasma in sow feed, we pretty consistently see about 0.4 more pigs weaned per litter. Whether you're feeding it in gestation and lactation during a PRRS challenge or PRRS situation, or just feeding it
and lactation feed or just feed and gestation feed. We see this pretty consistently. And in the newest data, looking at transition feed, certainly that short-term feeding in the transition period would even 0.5% would reduce stillborn pigs per litter about 0.4. But if you're looking for the longer term effect on subsequent litter size, we'd probably recommend that 2.5% to get up to this 0.2 or two more born alive next litter to get the maximum value out of the response. With that, thank you, and I appreciate again everyone for joining us today. And with that, we'll turn it back over to Watwarat and hope to answer any questions. Thank you. Thank you, Dr. Joe, for your presentation. ผมขออนุญาตสรุปนิดนึงครับก็คือโดยข้อมูลที่เราโจให้มานั้นในส่วนของแม่หมูเนี่ยค่อนข้างจะมีประโยชน์นะครับในกรณีที่ปัจจุบันเราพบว่าเราใช้แม่หมูที่มี production ที่สูงที่เราเรียกว่า highly prolific sow นั่นเองครับซึ่งตัวอย่างนี้จะมีความสเตรสเกิดความเครียดได้ง่ายนะครับอันหนึ่งที่พลาสมาโปรตีนน่าจะเข้าไปช่วยได้คือส่วนของการเข้าไปช่วยช่วงของการที่ทำให้เกิดช่วงที่เกิดสเตรสในแม่ก่อนนะครับเพื่อลดปัญหาเรื่องสเตรสโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มแม่หมูสาวแม่หมูอายุน้อยๆเนี่ยมีความจำเป็นที่เข้าไปช่วยลดสเตรสและเพิ่มผลผลิตในส่วนตรงนั้นนะครับซึ่งจากข้อมูลที่ได้มาเราพบเห็นว่าสามารถเพิ่มจำนวนปริมาณลูกต่อแม่ต่อคอกได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของสุขภาพแม่สุกรที่ดีแล้วก็กลับไปเป็นสัตว์ได้เร็วขึ้นแล้วก็พาราตี้ต่อไปก็ยังมีโปรดักชันที่ดีนั่นเองนะครับมีคำถามนะครับจากฟอร์คือถ้าที่ผ่านมาประเทศไทยทำได้ดีแล้วในการสกัดโรค Asf ในสุกรนะครับแสดงว่าต่อไปยังมีโอกาสที่จะแพร่ระบาดในเอเชียได้อีกใช่หรือไม่แล้วไทยมีมาตรการอย่างไรเพิ่มเติมในการป้องกันปัญหานี้ครับท่านอาจารย์คัมภีร์ครับผมครับขอบคุณครับมาตรการของไทยที่ทำเพิ่มอย่างไรบ้างนะเราติดตามการประกาศแล้วก็การที่กรมปศุสัตว์ทำนะอันนี้ผมอยากเรียนพวกเราตรงๆว่า ตลอด2 ปีครึ่งที่ผ่านไปเนี่ยเราก็ร่วมมือกันดีมากและเราก็ยังท่องคาถาในใจส่วนตัวว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอันนี้คงใช้ได้ตลอดเวลานะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามสถานการณ์อะไรได้ตามของมนุษย์นะเราก็คงต้องบอกว่าราชการก็ทำไปเอกชนก็ต้องทำไปเอกชนก็ต้องค้นคว้ามุ่งมั่นพัฒนาไปและปรับโดยที่ค้นคิดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันป้องกันได้ทุกโรคและสู่การเนื้อหมูดำรงค่าที่ค่อนข้างสะอาดระดับโลกหรือว่าระดับที่เราจะส่งออกได้นั่นคือเป้าหมายในอนาคตนะฮะคราวนี้ตอนนี้มาตรการเพิ่มขึ้นอะไรอย่างไรบ้างก็ให้ติดตามการประกาศของราชการนะขณะเดียวกันให้ดูความร่วมมือที่ประกาศจากทางสายสมาคมขณะเดียวกันก็ให้ฟังสายมหาวิทยาลัยด้วยนะขณะเดียวกันก็ต้องดูกิจกรรมของภาคเอกชนนะที่เขามีข้อเสนอแนะใหม่ๆอัปเดตดีๆต้องรวมกัน4ประสานนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าแต่ละคนเก่งคนละด้านนะเราต้องการจะรู้โซลูชันเราต้องฟังทุกการครับตอบได้ไหมครับคำถามต่อไปนะครับต่อเนื่องกันนะครับปัจจุบันมีการวางมาตรการป้องกันเอเชียแต่ส่วนใหญ่ภาพที่ออกมาจะเป็นการเน้นการป้องกันที่ฟาร์มเป็นหลักนะครับสำหรับโรงงานอาหารสัตว์เองปัจจุบันเนี่ยก็มีความพยายามที่จะทำการป้องกันเทียบเคียงกับทางฟาร์มเช่นการล้างรถพ่นยาฆ่าเชื้อหรืออื่นๆแต่ยังไม่มีบทสรุปที่แน่นอนในการแก้ไขปัญหาหรือการป้องกันเนี่ยทางอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างเกี่ยวกับโรงงานอาหารสัตว์ในรูปแบบของการป้องกันโรคแบบนี้ครับครับโดยทั่วไปมาตรฐานโรงงานอาหารสัตว์ทุกโรงงานในบ้านเราค่อนข้างสูงมากสูงเรียกว่าabove average นะฮะแล้วคิดว่าทุกคนที่ action plan ที่ทำไปตลอด2 ปีครึ่งที่ผ่านมาป้องกันโรคได้ครับสมมุติว่าประเทศไทยวันนี้เป็น endemic ก็คือโรคเข้ามากระจายเต็มพื้นที่แล้วต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะฮะสิ่งที่ทางโรงงานหรือฟีดมิลทำอยู่แล้วเนี่ยก็มีการเน้นบางจุดเพิ่มขึ้นฮะเช่นแน่นอนครับว่าลูกค้าต้องการความมั่นใจเพราะฉะนั้นวัตถุดิบเสี่ยงจากประเทศเสี่ยงเนี่ยเช่นที่เราก็ประกาศเรียบร้อยแล้วว่าประเทศที่มีโรคเกิดขึ้นเราจะไม่ใช้วัตถุดิบใดๆจากประเทศนั้นเลย
อันนี้ก็เป็นการจัดการถูกต้องแล้วก็สกัดตั้งแต่ต้นนะครับขณะเดียวกันฝ่ายแต่ละโรงงานผมว่าวันนี้ทุกคนคอนเซิร์นเรื่อง ASF กันหมดทุกคนก็คงไม่แสวงหาสินค้าถูกและเสี่ยงคงมีการสกรีนซอสแล้วก็สกรีนทั้งตัววัตถุดิบที่ใช้กันนะฮะที่หลุดมาจากประเทศเอนเดมิกและเราอย่าลืมว่าบ้านเราก็ในอาเซียนประเทศอาเซียนนี่อินเตอร์แอคชั่นกันหรือว่าการขนส่งคมนาคมมันเชื่อมต่อกันหมดเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องส่วนตัวเราก็ต้องดูแลเรื่องวัตถุดิบที่เราซื้อเข้ามาใช้ในฟาร์มนะแล้วก็พยายามใช้วัตถุดิบในประเทศซึ่งตอนนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่แต่ถ้าเกิดทั้งอาเซียนมันเป็นเต็มไปหมดแล้วตอนนั้นเนี่ยโรงงานอาหารสัตว์จะมีภาษีกว่านะอาหารจากโรงงานจะมีภาษีกว่าส่วนฟาร์มที่มอนิเตอร์ได้อย่างดีมีแหล่งนะก็ต้องดูแลจัดการกันเพิ่มขึ้นเหนื่อยหน่อยถ้าเป็นอย่างนั้นฮะต่อไปนกหนูแมลงวันนะฮะมันก็มีบริษัทเยียวเวหามาช่วยจัดการให้ได้นะซึ่งทางโรงงานเนี่ยก็ต้องจัดการให้มันหมดนะแล้วก็เมื่อเกิด endemic area แล้วเนี่ยรถเบาที่ไปมาลูกค้ากับโรงงานเนี่ยก่อนกลับมาโรงงานเราคงต้องงัดคือมาตรการเราทำเต็มที่แล้วก็คงต้องทำเต็มที่กันอีกต่อไปนะแล้วก็ถุงอาหารที่รีเทิร์นจากจุดที่มีการระบาดผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยดีลเลอร์รวมทั้งดีลเลอร์ภูธรนะที่สกัดตรงนี้ก็ต้องช่วยกันสกัดนะก็ต้องมีหาวิธีทางออกด้วยความโปร่งใสนะแล้วก็ทำอย่างจริงจังนะถึงเวลาหรือยังที่คนงานที่ทำงานปิดมิลจะต้องอาบน้ำปิดเสื้อผ้าชุดของโรงงานกันตอนนี้นะรวมทั้งรองเท้าบูทผมคิดว่าทำมันก็คือสุขอนามัยนะแล้วก็ถ้าทำด้วยประเทศที่เป็นเอนเดมิกก็น่าทำนะผมคงตอบเท่านี้นะเพราะว่าส่วนใหญ่โรงงานนี่ส่วนใหญ่มืออาชีพไปแล้วนะก็แค่เพิ่มเติมเน้นบางจุดเท่านั้นเองครับผมมีความเห็นที่เดียวกันครับพี่นะครับว่าจริงๆโรงงานบ้านเราน่าจะมีมาตรการในการป้องกันที่ดีอยู่แล้วเพราะว่าเราผ่านวิกฤตของโรคหวัดนกมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งโรงงานได้มีการปรับปรุงวิธีการในการดูแลป้องกันโรคในส่วนของโรงงานอยู่แล้วซึ่งมาตรฐานนี้น่าจะเทียบเคียงและใช้ได้กับการป้องกันโรคASFเหมือนกันนะครับซึ่งมาตรฐานนี้ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับอันต่อไปนะอาจารย์การจัดการกับผู้สัตว์ประหลาดต่างๆต้องควบคุมเข้มขนาดไหนนะครับหากมีฟาร์มที่ใกล้เคียงอยู่ในระดับตำบลอำเภอเดียวกันติดเชื้อต้องทำอย่างไรครับเราประสานกับบริษัทเหยี่ยวเวหานะที่เขามีเหยี่ยวคอยไล่นกเนี่ยเราก็ได้ความรู้จากเขานะครับว่านกเนี่ยมันไม่ได้มีที่พักพิงที่เดียวมันอาจจะมีที่นอนที่หนึ่งแต่ว่ามันมีที่พักพิงระหว่างวันเช่นหลบแดดเช่นพักเหนื่อยอะไรเงี้ยมันจะมีรัศมีทางการบินนะฮะถ้าฟาร์มนั้นมีอาหารมันก็พุ่งเป้าไปที่ฟาร์มนั้นแต่ว่ามันก็มีสมาธิเหมือนกับลิงอย่างเงี้ยก็คือซุกซนด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะบางครั้งมันอิ่มแล้วมันก็จะไปเล่นนะไปบางฟาร์มอาจจะไม่ลงไปกินแต่ว่าก็ไปเล่นนะไปตีวงกันแล้วก็ไปชุมนุมอะไรกันเงี้ยแล้วมันก็กลับไปพักที่สงบที่มันจะอาจจะแอบงีบตอนบ่ายเช่นวัดใกล้ๆแถวนั้นก็จะมีนกเอี้ยงนกพิราบเข้าไปอยู่เหมือนกันนะหรือว่าเป็นที่พักตอนกลางคืนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าแฮปปี้แท็กมันมีหลายจุดเนี่ยก็แสดงว่าถ้าในอำเภอเราตำบลเราเนี่ยมันมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาประการแรกข้อที่หนึ่งการทำ e-web ก็ดีกว่าโรงเรียนเปิดนะฮะเพราะว่า e-web โรงเรียนปิดเนี่ยนกแทบไม่ได้เข้าไปนะก็คอยควบคุมหนูอีกตัวหนึ่งเท่านั้นเองนะถ้าเป็นโรงเรียนเปิดทุกวันนี้ทุกคนถูกตะข่ายหมดกันทั้งประเทศแล้วนะก็อย่างหนึ่งด้วยโครงสร้างของฟาร์มที่สร้างมาแล้ว 20-30 ปีเนี่ยมันเป็นจั่ว2ชั้นแล้วมันก็ไม่สามารถแล้วก็สูงมากทำให้เราไม่ได้ขึ้นไปอุดรูรั่วมันก็มีรูรั่วที่นกมันเล่นรอดเข้ามาไอ้ตรงนี้ก็ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันก็มีนกเข้าไปในฟาร์มนะนกเข้าไปในอุ้มท้องในเลี้ยงลูกในอนุบาลก็มีนะก็มีการแย่งกินอาหารมีการบินลงก็มันก็เป็นสัตว์ที่touch and place ก็คือว่ามันไปสัมผัสเชื้อจากฟาร์มหนึ่งแล้วก็มันก็บินไปแตะกล่องอาหารรังอาหารของอีกฟาร์มหนึ่งได้นะนกเอี้ยงนกพิราบนะแล้วก็นกกระจอกนะ3นกนี้ก็น่าดูน่าชมเหมือนกันนะประเทศที่เป็น endemic แล้วเคสเรื่องหมู่ประชากรหนาแน่นเนี่ยนกพวกนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นตัวแพร่โรคตัวหนึ่งเพราะว่าระยะที่มันบินมันสั้นมากบินแค่300 เมตร500 เมตรก็เจออีกฟาร์มหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องแล้วใน high density peak area เนี่ยเราจะพบการยากลำบากในการควบคุมนะฮะก็ต้องสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับครับผม
ก็ขอบคุณอาจารย์คืองี้ผมมองภาพเดียวกันก็คือถ้าใช้ตะข่ายใช้อะไรกันก็ต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิในฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าการตะข่ายในฟาร์มโรงเรือนเปิดปัญหาตามมาคือความร้อนที่เกิดขึ้นจากการที่ลมไม่ค่อยโฟลว์นะครับน่าจะเป็นคำถามต่อเนื่องเลยก็คือถ้าฟาร์มที่เปิดมีความเสี่ยง ASF แล้วเนี่ยแต่ถ้ามีระบบป้องกันที่ดีเนี่ยจะป้องกัน ASF ได้ไหมครับอาจารย์ระบบป้องกันเขาที่ดีเช่น biosecurity ที่ดีอะไรที่ดีเนี่ยช่วยป้องกันได้หรือเปล่าครับในวันนี้ที่เป็นฟาร์มเปิด biosecurity ยังเป็นพื้นฐานสำคัญนะเพราะว่าเราคือการป้องกันโรคภายนอกไม่เข้ามาผ่านทางคนสัตว์สิ่งของและยานพาหนะถ้าเราจะทำได้นะแต่คราวนี้เนื่องด้วยมนุษย์ก็คือมนุษย์ลูกน้อง100คนก็ไม่ใช่ว่าจะนิสัยดีสัก100คนนะที่ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาโรคใกล้เข้ามาแล้วรีบเรียกว่าอะไรขี่ม้าตรวจเมืองเลยว่าคนงานคนไหนไม่มีใจกับเราเอาออกหรือไม่ก็ย้ายไปทำงานด้านอื่นที่ไม่เกี่ยวกับหมูในพิกโซนต้องเอาคนที่พร้อมที่จะสู้กับเรานะก็คือสกรีนคนด้วยอุปนิสัยนะที่เรามีกล้องวงจรปิดเรารู้ว่าคนไหนเราพูดแล้วว่าคนนี้ใช้ไม่ได้นะมันใกล้ๆจะเกิดเรื่องหรือว่าคิดว่าวันนี้มันมีความเสี่ยงเราก็ต้องยกเลิกไปนะผมก็เคยพูดบอกว่าถ้าเรามีคนงานดีประมาณ 80% เราก็หดแม่หมูให้มันเหลือ 80% ตามสอดคล้องกับคนงานที่มีฝีมือดีแล้วตั้งใจดีอยู่กับเรานะอันนี้ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งนะต่อมาก็คือว่าbiosecurity เนี่ยมันมีรูรั่วซึ่งรูรั่วต้องเก็บนะต้องมีหัวหน้างานคนหนึ่งเป็นสายเรามีฝ่ายสถิตินะเรามีฝ่ายปรับปรุงบรรทุกการเราก็ต้องมีฝ่ายดูแลรูรั่วของระบบ biosecurity ด้วยนะแล้วเนื่องด้วยคนเป็นเมนใหญ่ biosecurity ก็เป็น biosecurity ที่มันกันไม่ให้เข้ามานั่นเองแต่คราวนี้เวลามันเกิดเรื่องแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ได้ติวกันเลยก็คือว่าถ้าโรคมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะย้ายหมูตายอย่างไงมีรถเข็นติดลูกล้ออย่างไงแล้วเดินพ่นน้ำยาอย่างไงลาดโซดาไฟอย่างไงไอ้นี่เนี่ยไม่มีการซ้อมใหญ่กันนะเพราะถ้าเวลาเกิดเรื่องแล้วก็จะทำอะไรกันไม่ถูกก็มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มการติดเชื้อแปดเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าวันนี้ฟาร์มที่ต้องการตั้งรับ 100% เนี่ยอยากให้มีการซ้อมใหญ่ว่ามีโรคแล้วก็ทดลองดูว่าย้ายอย่างไงทำยังไงแล้วใครทำผิดคนงานต้องสอนสัตว์บานก็ต้องสอนเราเจอว่าสัตว์บานยุคนี้เป็นสัตว์บานยุคที่ยังไม่ได้สัมผัส ASF มาก่อนใช่ไหมยกเว้นฟาร์มไหนมีพนักงานที่มาจากต่างประเทศนะก็จะมีประสบการณ์คราวนี้ตรงนี้คือจุดอ่อนครับก็ตอนนี้เร่งติวกันแล้วกันฮะรบกวนบริษัทที่เขามีฝ่ายนี้มาช่วยติวในฟาร์มนะหรือว่าซูมเขาใช้ในฟาร์มอันนี้สำคัญมากนะต้องติวกันเยอะๆนะครับเพราะว่าไม่เป็นหรอกครับไม่เคยเจอเห็นว่าทำไม่เป็นนะตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ว่าเราเก่งเรื่องป้องกันภายนอกแต่ว่าข้างในเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เตรียมพร้อมกันครับซ้อมใหญ่ไว้ครับผมน่าต่อเนื่องกันก็คือทำอย่างไรทำให้เรารู้ปัญหาได้เร็วว่าฟาร์มเกิดโรคหรือไม่เกิดโรคนะครับถ้าเรารู้เร็วว่าเกิดโรคในบางส่วนในฟาร์มแล้วเนี่ยเป็นไปได้ทำ partial depopulation แค่ส่วนนั้นหรือมีขั้นตอนยังไงในการจัดการหลังจากเราติดเชื้อแล้วถ้าเป็นการ partial หรือ depopulation ทั้งหมดเนี่ยทำอย่างไรทำยังไงให้เป็นขั้นตอนละเอียดพักเล่านานเท่าไหร่ที่จะสามารถกลับมาเลี้ยงได้แล้วก็ทำการตรวจหาเชื้อหลังจากพักเล่าอย่างไรบ้างเพื่อให้แน่ใจว่ามีเชื้อเป็นคำถามต่อเนื่อง 3-4 คำถามที่รวมกันน่าจะดูเป็นประมาณนี้นะครับผมต่ออีก1 ชั่วโมงดีไหมครับ คืออย่างนี้นะที่ผมส่งคือเดี๋ยวทางบริษัทUnify กับ APC ก็คงจะส่ง PDF ไฟล์ที่ผมพูดวันนี้ไปนะเพราะว่าให้หน้าของผมเนี่ยจะมีรายละเอียดลงเยอะเพราะเป็นอธิบายคราวนี้เมื่อถึงมือท่านทุกคนแล้วนะขอให้ท่านร้องขอมานะฮะเมื่อส่งไปแล้วให้ท่านเปิดดูอ่านอย่างละเอียดก่อนแล้วท่านจะพบว่าคำถามที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยซ่อนอยู่ในpresentation ของผมเรียบร้อยแล้วนะเพราะผมเขียนไว้ค่อนข้างละเอียดนะตัวหนังสือเยอะทีเดียวท่านไปอ่านเหมือนกับหนังสือเล่มนึงเลยนะครับคอนเซ็ปต์ต้องให้ได้นะความเข้าใจ understanding ต้องตีให้แตกนะแล้วก็ให้มันเข้าไปอยู่ใน mindset ของเราแล้วเราจะรู้ว่ามันมีการแก้เป็นโรคเนี่ยมันมีการหน่วงนะการทดลองทั้งที่สเปนของที่ดร.หยานปิงเล่าให้เราฟังนะจะแสดงให้เห็นว่าตัวเป็นโรคเข้าไปแวบเดียวแล้วออกมาเนี่ยมันไม่ทันได้พ่นเชื้อก็มีนะเพราะฉะนั้นจะแสดงว่าโรคเนี่ยมันมีการมันมีระยะเริ่มต้นที่ค่อนข้างรออะไรบางอย่างของร่างกายก็ไม่รู้แหละนะก่อนที่มันจะเริ่มเข้าไปสู่กระแสเลือดก่อนที่มันจะมีอาหารเพิ่มประชากรแล้วโจมตีร่างกายจนกระทั่งมีอาการให้เห็นแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีเวลาตั้งแต่7 วัน
ฟักตัวนะ10 วันฟักตัวเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ผมก็ไม่รู้ผมเดินผ่านมันผมก็ไม่รู้นะว่าหมูตัวนั้นกำลังฟักตัวอยู่ไม่มีหนทางใดๆนะสิ่งที่เราตรวจ RT-PCR ก็คือตัวที่มีอาการแล้วมีไข้สูงแล้วไข้สูงก็คือค่อนข้าง 100% ว่าจะตรวจเจอในเลือดนะเวลานะตรวจเจอในเลือดแต่คราวนี้ถ้ามันยังไม่มีไข้ขึ้นสูงยากนะครับยากที่จะดูเพราะฉะนั้นคงต้องหันไปดูอย่างนี้ว่าผมลองสังเกตดูฟาร์มนะก็คือวันนี้ผมเลี้ยวมาที่ตัวตายตัวแรกๆนะผมมาให้ตัวตายตัวแรกเป็นดัชนีบ่งชี้ว่า something wrong นะส่วนใหญ่บ้านเราเนี่ยเขตเลี้ยงหมูกันเยอะๆในเขตภาคกลางหรืออะไรมันจะมีความสะดวกสบายในการขายหมูคัดทิ้งโดยส่วนใหญ่หมูตายคัดทิ้งเนี่ยแค่อย่างมากก็ทำไปตามปกติลื่นไปนะเสมียนเอาไปแล้วก็เสร็จแล้วไปโทรบอกเจ้านายตอนเย็นหรือไม่ให้เจ้านายเปิดดูเองตัวเลขนี่ตัวเลขบางครั้งมีหมูเนี่ยตายผิดปกติ1 ตัว 2 ตัวต่อวันเนี่ยเป็นแม่หมูที่ไม่น่าจะตายแต่มันตายแล้วเราก็มองข้ามไปเพราะมันขายได้เงินเราก็เลยกระโดดข้ามรายละเอียดเสร็จแล้วมันจะเลทตรงเนี้ยส่วนใหญ่จะเลทกันฮะเลทที่ดัชนีบ่งชี้แสดงตัวแล้วแต่เราไม่ตื่นตัวที่จะจับมันดูทำให้เราไปรอดูที่มีไข้สูงตัวแดงซึ่งตอนนั้นเนี่ยโรคเข้ามาแล้ว10 กว่าวันซึ่งยากที่จะสงบมันง่ายๆนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าสถิติตัวเลขการตื่นไวฟาร์มไหนที่ใกล้จะเกิดเรื่องเนี่ยต้องมีการประกาศ alert ก็คือตื่นตัวหมายความว่าเรียกประชุมบ่อยนิดนึงเช่นตอนเช้าโทรเช็คกันทางไลน์ว่าหรือไม่ก็โทรศัพท์เช็คกันว่าใครเป็นใครยังไงเจออะไรยังไงแล้วเวลาเจอปุ๊บแน่นอนว่าต้องส่งผู้จัดการไปดูนะจุดนั้นหลังนั้นฟาร์มนั้นนะแล้วผู้จัดการก็ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งพอที่จะมีเซนส์ว่าสัญชาตญาณว่าเฮ้ยมันผิดปกตินะจากนั้นไปก็ต้องตรวจเลือดนะตรวจเลือดก็ต้องถ้าเราเป็นฟาร์มใหญ่ก็ซื้อชุดตรวจเลือดมาทำในฟาร์มนะส่วนการ์ดก็แม่นยำ 80% นะยังไงเจอตรวจการ์ดเจอก็ต้องไปตรวจ RT-PCR อีกทีหนึ่งนะเวลารู้ว่ามันมี Day 1ก็คือสัญญาณเตือนภัยเกิดแล้วผลตรวจมาว่าใช่ไอ้นั่นคือ D1 Day 1เนี่ยก็คือว่าต้องหยุดกิจกรรมระบบสัปดาห์ทั้งหมดติดต่อกัน3 สัปดาห์หยุดการเคลื่อนย้ายทั้งหมดทุกคนนิ่งเลยนะเหมือนกันในหนังวอลฟรีซก็คือทุกคนหยุดนิ่งหมดไม่มีการขยับตัวนะไม่มีการย้ายหมูต่อไม่มีการฉีดวัคซีนไม่มีการใช้เข็มฉีดยาอะไรเงี้ยก็เริ่มดึงมืออาชีพเข้ามานิดนึงนะถ้าเราเตรียมพร้อมซ้อมใหญ่แล้วเราก็ทำไปตามโปรโตคอลนั้นนะฮะโดยที่เจ้านายจะต้องสแตนบาย24 ชั่วโมงแล้วนะชุดเปลี่ยนเยอะเลยนะเสื้อผ้าต้องให้เพียงพอที่จะเปลี่ยนไปดูครั้งหนึ่งกับพอออกมาพวกก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วก็สแตนบายทีมก็จะรอปฏิบัติการเอามันตายอีกแล้วป่วยอีกแล้วดึงออกมาแล้วไปแล้วจัดแล้วฟังแล้วอะไรเงี้ยก็ทีมก็ต้องเป็นกลุ่มคนที่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งที่ปฏิบัติการนึงเสร็จเนี่ยก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกครั้งก็คราวนี้ระหว่างเนี้ยเราก็ทำเต็มที่แล้วไบโอป้องกันการเคลื่อนไหวแล้วก็การเคลื่อนย้ายของสัตว์แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็ทำนู่นทำนี่ด้วยความสะอาดเราก็ลดกิจกรรมที่ต้องไปจริงไอ้น้ำที่ฉีดแรงๆเนี่ยอันตรายนะฮะก็ไม่ควรจะใช้ไฮเพรสเชอร์ฉีดอย่างปกติเพราะมันกระจายเชื้อไปเราไม่รู้ว่าเชื้ออยู่ตรงไหนแล้วบางทีเราฉีดสะอาดด้วยตามันเหมือนกับพื้นสะอาดแต่ว่าเราไม่รู้หรอกว่าเส้นมันตกหล่นยังไงนะกิจกรรมในหมูก็พยายามลดอย่าให้มีใครไปลุกไปทำหมูหรือว่าไปคอนเทมิเนตแต่เพื่อนเยอะขึ้นไอ้นั่นก็ต้องใช้ความสามารถที่ซ้อมใหญ่กันมานะเราทำหรือไม่ก็ต้องรีบโทรเรียกคนที่มีประสบการณ์นำมืออาชีพเข้ามาดูนะในต่างประเทศก็จะมีมืออาชีพเป็นบริษัทส่วนกลางที่จะเข้ามาช่วยทำการถอนฟันหรือว่าปายานะแล้วก็เขาเป็นทีมที่เขาแยกตัวออกมาจากมหาลัยบ้างก็มีนะหรือว่าเป็นฟาร์มคอนซัลแทนท้องถิ่นก็รวมกันเป็นบริษัทที่คอยช่วยเหลือแต่ก็ชาร์จค่าใช้จ่ายนะครับก็เป็นเรื่องราวของที่เราเห็นในประเทศจีนครับหมอเด็กครับตรงไหนที่ผมตกหล่นคำถามมันยาวครับได้ครับอาจารย์ก็โอเคครอบคลุมพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นเคสที่ยังไม่เกิดในเมืองไทย official เพราะ official เมืองไทยยังไม่เกิดนะครับก็มันก็มีคำถามในฟอร์มมากันอาจารย์ว่าถ้าเราเกิดโรคภายในฟาร์มแล้วเราพอยกตัวอย่างได้ไหมว่าเราทำงานยังไงในการแก้ปัญหาในฟาร์มนะครับเป็นฟาร์มอาจจะเป็นตัวอย่างเช่นฟาร์มสัก1,000 แม่แล้วมีระบบการเลี้ยงอีแวบส่งลูกขายอย่างเดียวเนี่ยพอมีประสบการณ์หรือพอมีอะไรแชร์ไหมอาจารย์ว่าเราเคยเข้าไปช่วยที่ไหนบ้างคือในเมืองไทยเนี่ยคงบอกว่ามีไม่ได้เพราะว่า official แล้วยังไม่มีนะครับแต่ว่าในต่างประเทศเช่นเวียดนามซึ่งอะไรเนี่ยซึ่งในเวียดนามหรือในประเทศจีนตอนนี้ผมติดต่อ
ครั้งต่อไปได้ติดต่อคนที่เวียดนามให้นะครับมาคุยถึงเรื่องการแก้ปัญหาระบบฟาร์มที่ติดเชื้อโดยตรงว่าเขาทำยังไงพาเชลยังไงแล้วก็เหลือเท่าไหร่รอดเท่าไหร่แล้วกลับมายังไงให้มากขึ้นในรายละเอียดเพราะดีผมติดต่อทางคนพูดจากเวียดนามแล้วนะครับคืออย่างนี้ว่าหันไปมองดูเลเยอร์หันไปมองดูโรงเรือนพวกเรานะจะสังเกตว่าบางจังหวัดเนี่ย 80% เป็นโรงเรือนเปิดนะบางจังหวัดเนี่ย 80% เป็นอีแวปนะเพราะฉะนั้นความแตกต่างตรงนี้มันเชื่อมโยงกับการเกิดโรคง่ายเกิดโรคยากนะต่อมาก็คือเลี้ยงหนาแน่นอย่างที่บอกว่าถ้าเลี้ยงหนาแน่นเนี่ยหลังหนึ่งมีแม่หมูอยู่ยูนิตหนึ่ง700 แม่อย่างเงี้ยกับยูนิตหนึ่ง350 แม่ความหนาแน่นมันก็ผิดกันเวลาเกิดเรื่องแล้วเนี่ยความหนาแน่นเยอะเนี่ยแนวโน้มอาจจะต้องถอนสมอแล้วก็สเต็มเอาทั้งหลังเพราะว่าโอกาสที่จะไปเบรกมันให้มันหยุดนิ่งมันค่อนข้างยากมากนะเลี้ยวไปที่เรื่องคนก็ยังเป็น key factor สำคัญมากๆอันหนึ่งคนก็มีส่วนที่จะทำให้ล้มเหลวในการจัดการหรือว่าประสบความสำเร็จในการจัดการนะเพราะตรงนี้เรื่องคนเกี่ยวข้องมากทีเดียวนะความหนาแน่นนะพื้นที่เลี้ยงหมูหนาแน่นนะอย่างว่านกบินไปบินมาวันหนึ่งบินได้5 ฟาร์มกับอีกที่หนึ่งนกมันบินจนอ่อนแรงมันก็ยังไม่เจอฟาร์มที่2มันการความเสี่ยงในการเกิดโรคความรุนแรงก็แตกต่างกันนะแล้วก็ยังพูดถึงว่าวันนี้ถ้าถามผมตรงๆผมก็จะตอบตรงๆว่าlayout ฟาร์มตัวเนี้ยในประเทศไทยฟาร์มหมูเนี่ยมัน modify มา 30-40 ปีนะแล้วบางคนก็อายุฟาร์มนี่ลงเรือนนั้น40 ปีก็มีนะ38 ปีก็มีแล้วแม้จะมี e-web เข้าไปขึงเพดานPE ทำเป็นบ็อกซ์แล้วก็เป็น e-web ซ่อนอยู่ในโรงเรือน2 ชั้นซึ่งสูงประมาณ7 เมตรอย่างเงี้ยยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่เบ็ดเสร็จแล้วมันก็มีรูรั่วแล้วมันก็ควบคุมเวกเตอร์ไม่ได้นะแล้วโรงเรือนตรงเนี้ยระยะใกล้ก็ใกล้กันเกินไปนะที่เป็นกันชนเนี่ยไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นคงต้องรอฟาร์มทันสมัยที่สร้างใหม่ที่จีนที่เลเยอร์ก็จะมาโชว์ให้เราเห็นว่าระยะห่างเท่าไหร่นะแล้วก็โซนหนึ่งยูนิตหนึ่งเนี่ยต้องแยกจากกันเด็ดขาดจากนี้ไปนะก็แสดงว่าเลเยอร์มีเกี่ยวข้องกับการยากง่ายในการป้องกันโรคแล้วก็ความรวดเร็วที่โรคจะเห่อขึ้นมาหรือว่าการเดินช้าที่จนทำเรามีเวลาพอที่จะจัดการทำอะไรใหม่นะตรงนี้เลเยอร์สำคัญนะผมก็คิดว่าจากนี้ไปเราคนก็ต้องหันมาสนใจนะแต่ก็ต้องเป็นฟาร์มที่ได้รับการลงทุนตอนนี้บ้านเราแบงก์ก็ไม่ปล่อยเงินแล้วเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่จะมาสร้างฟาร์มใหม่เนี่ยมันก็ยังดูไกลกว่าความเป็นจริงก็เลยต้องทูซีใช้ทุกวันนี้หน้าเสือมีเท่าไหร่ก็ทำอย่างนั้นแล้วก็วิ่งสู้ฟัดกันไปต่อนะเพื่อจะให้ยังคงเลี้ยงหมูได้แล้วก็ไม่เกิดโรคครับผมอันนี้สนับสนุนความคิดเห็นของอาจารย์นะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมสอบถามฟาร์มที่เคยโดนปัญหาเรื่องโรคมาเนี่ยเขาก็เน้นย้ำว่าสิ่งที่เราทำแบบแรกคือการรีโนเวทฟาร์มใหม่ปรับปรุงรูปแบบฟาร์มใหม่แล้วก็สร้างพื้นที่ใหม่สำหรับการที่จะลงหมูใหม่ซึ่งปัจจุบันเขากำลังเตรียมตัวที่จะลงนะครับแต่มีการปรับปรุงฟาร์มขึ้นมาก่อนเพื่อให้ฟาร์มสามารถกลับมาเลี้ยงหมูได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้คำถามที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือนานไหมครับกว่าเราจะเริ่มกลับมาเลี้ยงหมูได้อีกครั้งหนึ่งต้องทำได้ไงให้แน่ใจว่าจะไม่เกิดการติดเชื้อซ้ำในฟาร์มที่ depopulation ไปแล้วครับครับก็มีหลายฟาร์มอยากจะกลับมาเร็วนะก็ส่งสวอปกันไปเช็ดตรงหน้าโรงเรือน5 ตัวอย่างตามมาตรฐานกรมปศุสัตว์ตรงกลาง5 ตัวอย่างแล้วก็ตรงท้ายเล้า5 ตัวอย่างแล้วก็พยายามจะดูว่ามีสารพันธุกรรมไวรัสตกค้างอยู่ไหมเนี่ยแล้วก็พร้อมจะเข้าหมูได้หรือยังนะหลักการก็บอกว่าถ้าทำความสะอาดอย่างดีแล้วเช็คดูแล้วไม่มีไวรัสหลงเหลืออยู่แล้วเนี่ยถึงขนาดเอาไฟเผาแล้วแก๊สเผาแล้วเนี่ยก็เริ่มต้นได้ถ้าเริ่มต้นได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเพื่อความมั่นใจก็ให้เข้าไปแค่ 15% ตามหลักคำแนะนำของ FAO ว่าเข้าไปแค่ 15% แล้วก็14 วันต่อมาถึง21 วันต่อมาค่อยสุ่มเจาะเลือดดูว่ามีแอนติบอดีขึ้นไหมหรือว่ามีแอนติเจนเจอไหมมันถ้าทุกอย่างเงียบสงัดเป็นศูนย์หมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสะอาดดีก็ค่อยๆเติมหมูลงไปให้เต็มฝูงนะอันนี้รุ่นใหม่มาเนี่ยเมื่อเราเจอบทเรียนแล้วเราก็ต้องรู้ว่ายังไงต้องมีเราว่างจำนวนหนึ่งเป็นบัฟเฟอร์หรือตัวกันชนที่จะปฏิบัติการพิเศษอะไรบางอย่างในอนาคตเพราะฉะนั้นก็อย่าใส่หมูเต็มครับการเลี้ยงแออัดถ้าใส่เต็มพื้นที่เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะสำหรับที่จะอยู่คู่กับ Asf ข้อ2คือโรงเรือนที่เราสร้างกันทุกวันนี้เป็นโรงเรือนที่สร้างด้วยที่เราเริ่มขยับจากประเทศยากจนมาเป็นประเทศที่มีอันจะกินเนี่ย
แต่ว่าโครงสร้าง 30-40 ปีของโรงเรือนส่วนใหญ่สร้างมาด้วยเหมือนกับว่าญาติโจเป็นเศรษฐีก็คือพอเราเริ่มมีเงินแล้วเราก็ยังเผลอทำตัวแบบยากจนอยู่ก็คือประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็โรงเรือนเราก็ยังอัดหมูเข้าไปเยอะๆไหนๆสร้างเสาต้นนึงมันแพงโรงเรือนก็แพงเอาอัดหมูเข้าไปเยอะๆเอากรงตับเรียงกันจนกระทั่งเวลาเดินเข้าไปนี่200 เมตร150 เมตรเนี่ยเราต้องปีนกรงนะถ้าต้องการจะเดินย้อนกลับต้องเดินไปจนสุดแล้วก็เดินกลับมาอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เรียกว่าใช้จนเต็มพื้นที่ 100%Asf มามันชอบคนที่ประหยัดทันทีเหนียวมันชอบมากเลยAsfชอบความโลภAsfชอบคนที่ประมาทชะล่าใจทรนงอะไรมันชอบหมดเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า layout มีส่วนสำคัญที่ประเทศไทยวงการหมูหลังจากที่เราจะต้องอยู่กับ Asf หรือว่าหลัง Asf เนี่ยวงการหมู่บ้านเราต้องมีการผ่าตัดโรงเรือนครั้งใหญ่แล้วผมเชื่อว่าระบบการจัดการฟาร์มเปลี่ยนแปลงไปผมยังคิด 2-3 เรื่องใหม่ๆนะแต่ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวใกล้ปลายปีมีการประชุมใหญ่แล้วผมจะนำเสนอสิ่งที่ผม modify มาจากประเทศต่างๆให้การจัดการผมเล็งแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนระบบไหลหมูนะระบบสัปดาห์นะคงทำไม่ได้ละระบบสัปดาห์นะเพราะระบบสัปดาห์กับเลี้ยงหมูนานแน่นโรงเรือนอัดหมูเยอะมันเป็นเรื่องที่หลีกหนีความหายนะเวลา Asf เข้าไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการเปลี่ยนแปลงทั้งฮาร์ดแวร์นะซอฟต์แวร์แล้วก็รวมทั้งคนวิธีคิดแล้วก็สำรองแล้วก็ไบโอซิตี้ทั้งใหม่หมดมีฉบับใหม่อย่าลืมไบโอซิตี้ก็เหมือนกันนะก็เหมือนโรงเรือนนะคือเราเอาไบโอซิตี้เข้ามาตกแต่งใหม่จนกระทั่งให้มันเข้ากับโรงเรือนเราบางครั้งเป็นการเข้าข้างความสะดวกเราแต่แทนที่จะเป็นการป้องกันประสิทธิภาพของการป้องกันโรคครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับภาพหนึ่งที่เห็นในฟาร์มบ้านเราที่ต้องพึงระวังก็คือรางอาหารที่ให้ในแม่พันธุ์บางฟาร์มจะเป็นรางอาหารต่อเนื่องยาวๆอันนั้นก็เป็นส่วนที่เราทำพาเชียลได้ลำบากนะครับเพราะว่าถ้าแม่ตัวหนึ่งติดและกินในรางอาหารเดียวกันมันก็สามารถเฉียดเชื้อได้ในรางอาหารนั้นนะครับการแยกรางอาหารเป็นตัวที่เราต้องพิจารณาทำในอนาคตเป็นรางไข่รางมันก็ได้นะครับยันบิน have some question for you okay what type of virus did you mean by saying 14 day at 20 Celsius can help reduce virus contaminated many viruses are stable in room temperature for the long time than 1 month. And how long is the plasma export of UVC? Yeah, I saw those questions on in English. I typed the answer. You can look at that answer. But I will briefly to answer that. Yes. Most of the viruses are unstable under room temperature. Most of the viruses are not. And for example, African swine fever virus is actually one of the more stable viruses out there. But there are data coming from a German lab, Dr. Sandra Blum's lab, basically showed even African swine fever virus will lose infectivity is 14 days in room temperature on feed matrix. So the room temperature holding is a very effective way to reduce the risk of virus contamination. Of course, there are other viruses like PDV. We have data on that showing PDV can lose infectivity even up to 7 days in room temperature. But PRRS viruses are even less stable. They can lose infectivity very quickly under room temperature. So there are data on that. We can show you the data or send you the publication. So that's on that question. The other one is on UV. Typically, the way how we measure the effectiveness of UV is by measuring by quantifying the energy exposed per liter of plasma, and there is a number we use to make sure that all the plasma are going through the UV system be exposed to that energy intensity instead of the time, right? It's a combination of the intensity of the light and also the time of exposed. But it's the energy, how much energy that per liter of plasma is exposed. And that's how we quantify it, not the length of exposure. Yeah. Okay, thank you.
Yeah, Ben, I might just interject to make sure people understand. We are UV treating the liquid plasma, not using UV on the light or anything or on the dry plasma. We're treating the liquid and then we spray dry after treatment. Yeah. So it's all in a continuous flow system. Yeah. And we can ensure, they all go through in big exposed with very same energy intensity per liter. All the plasma, liquid plasma got exposed at the same quantity, right? Thank you, Joe and Jan. Another question, maybe three of you can answer. Is it possible to combine plasma product with the phytogenic product to slow down Asf spread in the farm, something like that? What do you think? Yeah, I mean there are some reports in Asia that just in that region there's tradition, right? Using herb product or phytogenetic product, even in human health, right? Human medicine and also animal medicine. There's some field report in China supporting that claim that there are some phytogenetic product or herbs and that on farm they show the slowdown of the transmission, help the farms with African swine fever virus. However, those are anecdotal information, right? Those are being reported in the field. There's no controlled research, at least not published, the controlled research on this phytogenetic product yet on African swine fever virus. I think the plasma research I have shown you guys early on, that's the only controlled research I have seen on a feed ingredient so far. So there might be new research coming out on the phytogenetic product, but the plasma product is the first one that I have. I'm known about. So we're certain that plasma can help, and potentially phytogenetic product may help as well. But those are needed more research on. Thank you. อาจารย์มีความเห็นไหมครับการใช้ไฟโตเจนิกร่วมกับกลุ่มพลาสมาในมุมมองของอาจารย์ครับผมไฟโตเจนิกก็กลุ่มพวกที่เป็นสารสกัดจากพืชอะไรพวกนี้ครับอาจารย์ผมว่าใช้ได้นะแต่คราวนี้อย่างที่บอกว่าในสเปรย์ไดพลาสมาโปรตีนเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เยอะแต่ว่ามันเป็นเบเนฟิตที่มันมีพลังทางด้านบวกเราคงต้องถ้าจะใส่ร่วมกับอะไรเนี่ยผมว่าสำหรับผมว่ามันไม่มีอะไรที่ชนกันที่จะเกิดแอนตาโกนิสอะไรกันผมยังไม่รู้รายละเอียดมากนะแต่ว่าคิดว่าไม่มีนะเพราะว่าเราก็ใส่กันพอสมควรทีเดียวนะที่ผ่านมาก็ใส่กันหลายอย่างนะเราเป็นคนที่ชอบเล่นของคอมโบนะฮะก็บางครั้งมันดีขึ้นเราก็ไม่รู้ว่ามันดีขึ้นจากอะไรก็ในทางฝ่ายคนที่สนใจมากๆผมแนะนำให้ใช้เดี่ยวๆแล้วก็ลองคอมไบน์ดูคำตอบอยู่ที่ท่านสามารถที่จะรู้ทุกอย่างสั่งการทุกอย่างได้ในตัวท่านเองเชื่อสิครับว่าท่านมีความรู้เอามันมาสังเคราะห์แล้วเริ่มออกมาให้เป็นภาคปฏิบัติคนไทยต้องการเติบโตนะเราเองต้องสู้กับประเทศในอาเซียนเรายังต้องถีบตัวที่จะสู้กับประเทศที่เขาเจริญกว่าเราหยุดมานานมากแล้ววงการหมู่บ้านเราหยุดมานานมากวงการอาหารสัตว์เราก็หยุดมานานมากถึงเวลาที่เราจะต้องเอาโอกาสนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วยกันค้นคว้าช่วยกันทดลองทำและก็เสนอแนะนำต่อสังเกตว่าผมก็เริ่มจากศูนย์ในหลายเรื่องนะฮะแล้วก็เมื่ออะไรที่มั่นใจทดลอง10ฟาร์มเห็นผลดีทดลอง100ฟาร์มเห็นผลดีผมก็จะกล้าประกาศใช้เพื่อที่จะเพิ่มเติมให้กับทางออกของคนไทยเพราะว่าเราอย่าอยู่ด้วยกันฟังแล้วเชื่อแล้วงมงายไม่ดีครับไอ้นั่นไม่ทำให้วงการหมูเราเจริญเติบโตผมว่าลองดูกันครับลองดูท่านมีศักยภาพทุกคนนะผมเห็นตอนนี้เรามีทั้งนักวิทยาศาสตร์มาอยู่ในวงการเยอะมากนะพาราเวทก็เพิ่มจำนวนขึ้นเยอะมากผมอยากให้พวกเราช่วยกันสร้างสรรค์หาทางออกใหม่ๆอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ดีแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นสนุกหรือว่าเป็นโจทย์ใหม่ผมว่ากล้าสู้กล้าชนนะเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ดีกว่าอยู่เฉยๆกันแล้วก็พูดลอยไปลอยมาแล้วมันเวลาผ่านไปสูญเสียการเจริญก้าวหน้าครับขอบคุณอาจารย์ผมขอเสริมนิดนึงครับเพราะว่าโดยปกติเรามีข้อมูลสนับสนุนว่าการใช้กลุ่มพวกไฟโตเจนิกเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของการเกิดการอักเสบของเซลล์ได้นะครับมีข้อมูลสนับสนุนอยู่ในหลายๆบริษัทที่เขาให้มานะครับก็ได้เป็นตัวนี้ที่ช่วยได้ในการลดการอักเสบในระบบทางเดินอาหารหรือทำให้ระบบทางเดินอาหารมีสุขภาพที่ดีได้นะครับคำถามต่อไปในเรื่องของการมีว่าไทยมีการนำเข้าพลาสมาโปรตีนหรือยังนะครับแล้วก็ใช้หรือยังปัจจุบันเรามีการนำเข้าแล้วนะครับเป็นพลาสมาโปรตีนจากวัวที่นำเข้าจากหมูครับที่นำเข้าจากประเทศสเปนนะครับซึ่งได้รับการแอปพรูฟแล้วก็อนุญาตให้นำเข้าจากกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้วซึ่งสามารถนำมาใช้ได้ในอาหารสัตว์นะครับแล้วก็มีความปลอดภัยแน่นอนเนื่องจากทุกอย่างแอปพรูฟหมดจากทางกรมปศุสัตว์เองมีการไปออดิตโรงงานมีการไปตรวจโรงงานแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถใช้ได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็ในกรณีที่ใช้พลาสมาในอาหารสัตว์นั้นเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันใช่หรือไม่นะครับอันนี้เราช่วยได้นะครับในเชิงที่การเข้าไปเพื่อเพิ่มสุขภาพสัตว์ให้ดีขึ้นนะครับการทดลองเยอะมากนะครับที่การใช้พลาสมาในลูกสัตว์เนี่ยโดยเฉพาะลูกหมูเรือยางอนุบาลเนี่ยพบว่าลดปัญหาเรื่องการท้องเสียได้เรามีวิดีโอของเราที่เป็นพับบิกในการดิสคัชชันว่ามีการลดการใช้ซิงค์ออกไซด์ในต่างประเทศและใช้พลาสมาเข้าไปช่วยก็สามารถลดปัญหาเรื่องท้องเสียได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นข้อมูลที่เพิ่มเติมสามารถขอเพิ่มเติมได้จากทางเรานะฮะเราจะส่งpaper support ให้แล้วก็ข้อมูล support ให้เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้ใช้นะครับยินดีอย่างยิ่งนะครับคำถามในฟอร์คงหมดประมาณนี้นะครับอาจารย์ I think the question is already finished okay thank you for all you and the last one I would like to give the floor from to Mr. ณรงค์เดช to close the section ครับเพื่อนคุณณรงค์เดชครับครับก็ในนามของ Unify Feed นะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจร่วมฟังสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงได้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาโดยตลอดนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงเป็นส่วนเล็กๆนะครับที่ช่วยเติมเต็มแล้วก็ช่วยให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จขอบคุณครับสำหรับท่านที่ขอสไลด์ presentation มานะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ทางเมลนะครับจากที่ท่านโลจิสเตอร์มาแล้วกันนะครับส่งกลับไปให้แล้วก็รอบหน้าเราจะพูดถึงสถานการณ์จริงในเวียดนามแล้วก็การ recover ขึ้นมาแล้วแจ้งผลการอีกทีนะครับว่าเวียดนามเกิดปัญหาอะไรขึ้นและ recover ยังไงแจ้งผลการให้ทราบอีกทีภายหลังนะครับโดยทางทีม Unify นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม